กันก่อนนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิพุทโธมีนาโถสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมโมมีนาโถสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังโฆมีนาโถ ขอเชิญทุกท่านกราบนมัสการพระอาจารย์พระมหาบุญเลิศพร้อมกันนะคะกราบกราบกราบขอกราบอาราธนาพระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะอืมนามัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูปัจาจารย์ผู้มีเมตตากรุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความสุขความสวัสดีความเจริญในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมผู้สนใจใคร่ในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรเจ้านั้นจงบังเกิดแก่ทุกท่านก็ขอให้ตั้งใจฟังวันนี้ก็จะได้น้อมนำพระธรรมคำสอนที่องค์สมเด็จพระชินวรเจ้าผู้เป็นบรมครูของเราได้ทรงตรัสสอนไว้ในส่วนของการพยากรณ์ปัญหาซึ่งก็วันนี้ก็เป็น EP ที่13ในส่วนของรู้แจ้งความเป็นจริงณปัจจุบันความเป็นจริงในปัจจุบันธรรมในโสรสะปัญหาพยากรณ์ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของอุทยมนุษย์ปัญหานิเทศโดยท่านมีประวัติของท่านพระอุทยเถระชาติภูมิท่านพระอุทยเกิดในตระกูลพราหมณ์ในนครสาวัตถีเมื่อเจริญวัยแล้วได้ไปศึกษาศิลปะอยู่ในสำนักพราหมณ์ภาวรีผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปัสเสนที่โกศลครั้นพราหมณ์ภาวรีออกบวชเป็นจดินประพฤติพรตตามลัทธิพราหมณ์ตั้งอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโคตาวรีที่พรมแดนแห่งเมืองอัตตกะและอารักกะติดต่อกันเป็นคณาจารย์ใหญ่บอกไตรเพศแก่หมู่ศิษย์ออกบวชติดตามไปศึกษาศิลปะท่านอุทยมานพตอนนั้นออกบวชติดตามไปศึกษาศิลปะวิทยาอยู่ด้วยท่านอุทยมานพเป็นคนหนึ่งในจำนวนมานพ16 คนที่พราหมณ์ภาวรีได้ผูกปัญหาให้ไปทูลถามพระบรมศาสดาที่ปาสานะเจดีย์แคว้นมคธทูลถามปัญหา3 ข้อใจความสำคัญอุทยมานวปนานิเทศก็เป็นการอธิบายปัญหาของอุทยมานพผู้เข้าไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นลำดับที่13เกี่ยวกับอัญญาวิโมกข์ความตรึก9 อย่างและเรื่องวิญญาณดับสนิทมีทั้งหมด7 คาถาโดยอุทยมนุษย์ถาม3 คาถาพระผู้มีพระภาคตรัสตอบ4 คาถา
ใจความสำคัญอุทยมนุษย์ทูลถามว่าขอพระองค์ตรัสบอกอัญญาวิโมกข์อันเป็นเครื่องทำลายกิเลสคำว่าอัญญาวิโมกข์ท่านสารีบุตรอธิบายมีใจความว่าหมายถึงสภาพที่หลุดพ้นจากกิเลสด้วยอรหัตตมรรคชื่อว่าอัญญาวิโมกข์พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าเราจะบอกอัญญาวิโมกข์อันเป็นเครื่องละความพอใจในกามและโทมนัสทั้งสองอย่างเป็นเครื่องบรรเทาความย่อท้อและเป็นเครื่องกั้นความกนองตรงนี้พระสารีบุตรอธิบายมีใจความว่าคำว่าอัญญาวิโมกข์อันเป็นเครื่องละความพอใจหมายถึงอมตะนิพพานอันเป็นเครื่องละเครื่องเข้าไปสงบสลัดทิ้งละหับความพอใจในกามทั้งหลายและโทมนัสอมตะนิพพานเป็นธรรมเครื่องบรรเทาความย่อท้อความหมดหู่และความขนองมือความขนองเท้าความขนองเกิดขึ้นเพราะสองสาเหตุคือเพราะทำและเพราะไม่ทำความขนองที่เกิดขึ้นเพราะทำหมายถึงทำอกุศลกรรมบท10ความขนองที่เกิดขึ้นเพราะไม่ทำหมายถึงไม่ได้ทำกุศลกรรมบท10อีกความหมายหนึ่งความขนองหมายที่เกิดขึ้นเพราะมิได้รักษาศีลให้บริบูรณ์ไม่สำรวมอินทรีย์ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคเป็นต้นไม่ทำนิโรธให้ประจักษ์แจ้งอุทยมานพทูลถามว่าสัตว์โลกมีอะไรเป็นเครื่องประกอบไว้อะไรเป็นเหตุเที่ยวไปของสัตว์โลกและเพราะละอะไรได้พระองค์จึงตรัสว่านิพพานพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าสัตว์โลกมีความเพลินเป็นเครื่องประกอบไว้ความตรึกเป็นเหตุเที่ยวไปของสัตว์เพราะละตัณหาได้เราจึงเรียกนิพพานท่านสารีบุตรอธิบายมีใจความว่าคำว่าตัณหาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกความเพลินบางทีก็ชื่อว่านันทิได้แก่ความกำหนัดนักความพัวพันความเข้าไปพอใจอภิชฌาความยินดีอกุศลมูลคือโลภะความเพลิดเพลินที่ประกอบที่เป็นเครื่องประกอบเป็นเครื่องเกี่ยวข้องเป็นเครื่องผูกพันเป็นเครื่องเศร้าหมองของสัตว์โลกคำว่าตรึกได้แก่ตรึก9อย่างคือ1ความตรึกในกาม2ความตรึกในความพยาบาท3ความตรึกในความเบียดเบียน4ความตรึกถึงญาติ5ความตรึกถึงชนบท6ความตรึกถึงเทพเจ้า7ความตรึกที่เกี่ยวกับความเอ็นดูผู้อื่น8ความตรึกเกี่ยวกับลาภสักการะ9ความตรึกเกี่ยวกับความไม่ถูกดูหมิ่นความตรึก9อย่างนี้เป็นเหตุสัญจรเหตุท่องเที่ยวไปของสัตว์โลกการละรูปปัตัณหาสัทธตัณหาคันธตัณหาละสะตัณหาโพธพตัณหาและธรรมตัณหาได้เรียกว่านิพพานอุทยมนุษย์ถามว่าสัตว์โลกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไรวิญญาณจึงดับท่านสารีบุตรอธิบายมีใจความว่าคำว่าสัตว์โลกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไรวิญญาณจึงดับอธิบายว่าสัตว์โลกมีสติสัมปชัญญะเที่ยวไปวิญญาณจึงดับคือเข้าไปสงบตั้งอยู่ไม่ได้ลับไป
พระผู้มีพระภาคตรัสตอบในเรื่องนี้ว่าสัตว์โลกไม่ยินดีในเวทนาทั้งภายในและภายนอกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างนี้วิญญาณจึงดับสนิทท่านสารีบุตรอธิบายมีใจความว่าคำว่าสัตว์โลกไม่ยินดีในเวทนาทั้งภายในและภายนอกอธิบายว่าสัตว์โลกพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนานอกอยู่จึงไม่ยินดีไม่บ่นถึงไม่ติดใจสัตว์โลกพิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในทั้งภายในและภายนอกอยู่จึงไม่ยินดีไม่บ่นถึงไม่ติดใจสัตว์โลกพิจารณาเห็นเวทนาโดยอาการ12คือความเป็นของไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาจึงไม่ยินดีไม่บ่นถึงไม่ติดใจสัตว์โลกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างนี้วิญญาณจึงสหลัคตะสาวรคตด้วยปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขารจึงดับไปท่านฟังปัญหาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ในที่สุดเมื่อพระบรมศาสดาทรงแก้ปัญหาที่อุทยมานพทูลถามอย่างนี้แล้วในเวลาจบเทศนาปัญหาพยากรณ์อุทยมานพพร้อมด้วยมานพ15 คนทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัยพระองค์ตรัสอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยวิธีภิกขุอุปสัมปทาท่านพระอุทยดำรงชนมายุสังขารอยู่โดยการสมควรแก่การแล้วก็เสด็จก็ดับขันธปรินิพพานก็ปัญหาพยากรณ์ในส่วนของอุทยมานวะปัญหานิเทศก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ซึ่งก็น่าจะทำความมึนงงให้กับญาติธรรมหลายท่านอัญญาวิโมกข์อันนี้คือคำแรกที่เราได้ยินในวันนี้ความตรึก9 ประการ เรื่องความดับของวิญญาณเพราะเหตุไรวิญญาณจึงดับอัญญาวิโมกข์เป็นความหลุดพ้นโดยวิชาอัญญาก็คือรู้อัญญาสิอัญญาสิเคยได้ยินใช่ไหมอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยโกณฑัญญะรู้แล้วหนอชื่อของท่านก็ดั้งเดิมก็คือโกณฑัญญะพอท่านรู้ก็จะเพิ่มคำว่าอัญญาเข้าไปอัญญาโกณฑัญญะเพราะนั้นโกณฑัญญะผู้รู้แล้วใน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 ธรรมที่เรียกว่าเห็นว่ายังเย็นจิตสมุทัยธรรมังสัพพันธังนิโรธธรรมันติสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาคืออันนี้ก็เรียกว่ารู้แต่ว่ารู้ในเบื้องต้นยังไม่ที่สุดทีนี้ความหลุดพ้นที่มีความรู้แจ้งชัดหรือมีวิชาเนี่ยเป็นถือว่าเป็นอารัตมรรคซึ่งก็ทำให้หลุดพ้นจากกิเลสได้ซึ่งเมื่อมีอัญญาวิโมกข์ก็จะเป็นเครื่องทำลายอวิชชา
คำว่าทำลายตรงนี้ก็คือวิชาไม่อาจที่จะทำงานได้ เพราะว่ามีความหลุดพ้นในความรู้นั้นทำให้อวิชชาทำงานไม่ได้ ความหลุดพ้นในความรู้หรือรู้ในความหลุดพ้นแต่ภาษาบาลีเนี่ยอัญญาวิโมกข์ก็คือจะแปลจากหลังไปข้างหน้าก็คือวิโมกข์ก็คือหลุดพ้นอัญญาก็คือเพราะความรู้หรือเพราะวิชาเพราะนั้นเมื่อมีความหลุดพ้นเพราะมีวิชาอาวิชาก็เรียกว่าถูกเพิกถอนไปตรงนี้ก็ถ้าท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ถ้าตรองตามความเป็นจริงเช่นนี้ก็คงไม่สับสนเกิดขอพระองค์ตรัสบอกอัญญาวิโมกข์อันเป็นเครื่องทำลายอวิชชาก็คือมันตรงข้ามกันอยู่ก็คือถ้ามีความรู้ความไม่รู้ก็อยู่ไม่ได้ก็คือเป็นการเพิกถอนหรือจะเรียกว่าทำลายก็ได้เป็นคำสมมุติเพราะมีวิชาอวิชชาก็อยู่ไม่ได้มีแสงสว่างความมืดก็อยู่ไม่ได้ทีนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเราจะบอกอัญญาวิโมกข์อันเป็นเครื่องละความพอใจในกามและโทมนัสก็คืออภิชฌาและโทมนัสก็ได้กามก็คือความยินดีโทมนัสก็คือความยินร้ายเป็นเครื่องบรรเทาความย่อท้อเป็นเครื่องกั้นความขนองเพราะนั้นเมื่อมีวิชาก็จะละความยินดียินร้ายบรรเทาความย่อหย่อนย่อท้อและเป็นเครื่องกั้นความขนองความขนองก็คือขนองที่เกิดเพราะธรรมก็คือขนองหมายถึงว่าอะไรก็คือไปเพลินในการทำอกุศลในนี้เรียกว่าขนองเช่นว่าบางคนเรียกว่าขนองมือขนองเท้าก็คือมันเป็นอกุศลแต่ว่ามันก็เพลินก็เหมือนกับ เหมือนกับเหมือนสมมติว่าอาตมาคือพูดเรื่องคนอื่นยกไม่ถูกเอาตอนอาตมาเด็กๆก็ขนองมือก็ไปล่าสัตว์ล่าสัตว์บ้างยิงปลาในน้ำบ้างอันนี้เรียกว่าขนองมือขนองเท้าในในอกุศลกรรมเกิดขึ้นเพราะอะไรก็เพราะอาวิชชานั่นแหละทำให้มันหลงไปทำในสิ่งที่ไม่น่าจะทำก็จริงๆถึงแม้ว่าไม่ไปล่าเขานะกับข้าวก็ยังมีเอ่อกับข้าวอาหารก็มีแต่ว่าเพราะความคะนองคิดว่ามันถ้าได้ล่าแล้วมันมีรสชาติของชีวิตภาษาเด็กนะคิดอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้กว้างไกลลุ่มลึกอะไรคิดไม่รู้ว่าเขาเดือดร้อนหรือไม่ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งช่วงโพลเพลช่วงโพลเพลแล้วก็ไปปักเบ็ดคือโพลเพลเนี่ยมันเด่นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่ามันก็พอเห็นได้แกวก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 หญ้าแกวกใบไม้ ที่ริมฝั่งลำห้วยแล้วก็ปักเบ็ดปักไปเรื่อยไปถึงตรงนั้นก็เห็นแล้วนะเหมือนกับมีปลาช่อนพาลูกครอกแต่ว่ามันคิดไม่ทันหรือเพราะความ
มีอวิชชานั่นแหละทำให้คันนองมือก็ปักเบ็ดไปแล้วรู้อยู่แล้วว่าถ้าปักเนี่ยมีเหยื่อก็คือไส้เดือนและปลาแม่ครอกเนี่ยมันมันรักษาลูกจนไม่ได้กินอาหารหัวโตตัวรีบทีนี้พอน่าจะได้กลิ่นไส้เดือนไอ้นี้คือยาวนิดหนึ่งนะพอได้กลิ่นไส้เดือนมันก็คงหิวอาหารเหมือนกันไปตอนเช้าเป็นอย่างไรก็ติดเบ็ดมันนึกตอนนี้แหมมันขนองมือมากเลยเนี่ยขนองที่เกิดขึ้นเพราะทำในส่วนของอกุศลกรรมก็มีการฆ่าสัตว์เนี่ยฆ่าสัตว์เป็นต้นขนองที่เกิดขึ้นเพราะไม่ทำก็คือไม่ได้ทำกุศลก็คือเพลินไปในส่วนอกุศลแล้วก็ไม่ได้ทำในส่วนที่เป็นกุศลหรืออีกความหมายหนึ่งความขนองเกิดขึ้นเพราะไม่ได้รักษาศีลในบริบูรณ์ไม่สำรวมอินทรีย์ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคไม่ทำนิโรธให้ประจักษ์แจ้งก็คือไม่มาในทางธรรมก็ไปในทางเอ่อเอ่อเสเพลภาษาเราก็คือเสเพลไปในทางอกุศลก็เนี่ยเป็นความขนองเพราะอวิชชาไม่ใช่อะไรอื่นนะโทษว่าอวิชชาก็คือความไม่รู้นั่นเองทีนี้ท่านอุทยมานพทูลถามอีกว่าสัตว์โลกมีอะไรเป็นเครื่องประกอบไว้พระบรมศาสดาทรงตรัสว่าสัตว์โลกมีความเพลินเป็นเครื่องประกอบไว้ความเพลินตรงนี้ก็เป็นชื่อหนึ่งของตัณหานันทิก็เป็นชื่อของตัณหานั่นแหละเพราะนั้นสัตว์โลกที่มีนันทิเป็นเครื่องประกอบไว้อะไรเป็นที่เที่ยวไปของสัตว์โลกก็ความตรึกความตรึกก็คือความคิดเป็นเหตุเที่ยวไปของสัตว์โลกก็คือตรึกในกามก็คิดไปในกามตรึกในความพยาบาทตรึกในความเบียดเบียนไอ้ตรงนี้เรียกว่าเมื่อมีความตรึกในส่วนของอกุศลเนี่ยก็คือสัมมาสังกัปปะสัมมาสังกัปปะก็ไม่มีเพราะมันเป็นมิจฉาสังกัปปะก็คือมิจฉาสังกัปปะก็คือตรึกในกามตรึกในความพยาบาทตรึกในความเบียดเบียนเป็นต้นเนี่ยเรียกว่าเป็นเป็นไปในส่วนของมิจฉาสังกัปปะก็คือความตรึกในส่วนที่มีอกุศลเป็นเป็นไปเพราะนั้นอะไรเป็นเหตุเที่ยวไปของสัตว์โลกก็คือความคิดความตรึกก็คือมิจฉาสังกัปปะเมื่อกี้มีอะไรเป็นเครื่องฉาบหรือเครื่องประกอบไว้ก็มีความเพลินก็คือตัณหาเพราะละตัณหาได้และเพราะละอะไรได้พระองค์จึงเรียกตัดเรียกว่านิพพานพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเอาละตัณหาได้เราจึงเรียกว่านิพพานคุณซันนี่จะปิดไมค์ด้วยเนาะแล้วก็ปัญหาข้อที่สามสัตว์โลกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไรวิญญาณจึงดับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าสัตว์โลกไม่ยินดีในเวทนาทั้งภายในและภายนอกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างนี้วิญญาณจึงดับก็คือไม่เพลินในเวทนาทั้งภายในภายนอก
ก็มีสติเที่ยวไปก็คือมีสติเป็นอยู่ก็คือมีความเป็นอยู่ด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อมวิญญาณจึงดับก็สรุปเอาใครสามารถสรุปได้บ้างสรุปไม่สั้นแล้วก็ให้ญาติธรรมเข้าใจได้ใครฟังแล้วพอจะเข้าใจย่อให้ฟังหน่อยไม่งั้นก็มึนคุณพจน์เป็นเรื่องเป็นเรื่องอะไรอีกวันเนี้ยสาธุใช้ได้นะคือคืออย่าออกไปจากอริยสัจสี่เลยที่ที่ที่ท่านเข้าใจปัญหาความเป็นจริงแล้วก็สามารถบรรลุอรหัตผลได้เนี่ยก็เพราะอริยสัจสี่ที่ท่านประจักษ์แจ้งโดยโดยไม่มีอะไรข้างคาอีกเรียกว่ารู้แจ้งโดยความบริสุทธิ์บริบูรณ์ในอริยสัจสี่เพราะนั้นท่านมีข้อข้องใจในส่วนไหนอย่างไรแต่ก็ไม่เลยไม่เกินไปจากอริยสัจสี่ซึ่งก็เป็นความถูกต้องที่คุณพจน์วิเคราะห์นะคือเริ่มจากอะไรเริ่มจากมีอะไรที่สามารถตัดบอกอัญญาวิโมกข์ซึ่งเป็นเครื่องทำลายอวิชชาก็อันนี้ก็คือมุ่งคือคือถามปัญหามุ่งอะไรเอาอาตมาถามคุณพจน์ที่ถามปัญหาเช่นนี้มุ่งอะไรสาธุไม่ได้มุ่งเรื่องอื่นนะเอาความหลุดพ้นเลยเห็นได้ชัดว่าท่านมุ่งความหลุดพ้นเลยคือขอพระองค์ตรัสบอกอัญญาวิโมกข์อันเป็นเครื่องทำลายอวิชชาเนี่ยชัดเจนมากเลยเริ่มต้นเนี่ยชัดเจนเลยว่าท่านมุ่งความหลุดพ้นเลยไม่ใช่เอาแค่พอดีพอร้ายแล้วโลกมีอะไรประกอบไว้ก็คือนันทิมีอะไรเที่ยวไปก็คือความตรึกเพราะละอะไรได้พระองค์ตรัสเรียกพระนิพพานก็เพราะละตัณหาละตัณหาตัณหขโยความสิ้นไปแห่งตัณหาชื่อว่าพระนิพพานสภาพที่ไม่มีตัณหาชื่อว่าพระนิพพานสัตว์โลกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไรวิญญาณจึงดับทั้งสิ้นเลยทั้งสามข้อเนี่ยเป้งเลยนะสามข้อเนี่ยคือไม่ได้มุ่งเรื่องอื่นเลยมุ่งความหลุดพ้นอย่างเดียวสัตว์โลกไม่ยินดีในเวทนาภายในและภายนอกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างนี้วิญญาณจึงดับคือในกระบวนการขันธ์ห้าเนี่ยกระบวนการขันธ์ห้าที่ทำงานอยู่ก็ถ้าขาดเสียซึ่งสติขาดเสียซึ่งมรรคหรือสติสมาธิปัญญาเนี่ยถึงพูดถึงว่ามีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไรก็คือพูดถึงการดำเนินมรรคนั่นแหละไม่ได้พูดออกไปจากองค์ของมรรคพูดถึงองค์ของมรรคแต่ว่าพูดตัวเดียวก็คือสติก็คือคลุมไปด้วยเพราะว่าถ้ามีสติสมาธิปัญญาก็มาพร้อมเมื่อมีสติเที่ยวไปอย่างไรวิญญาณจึงดับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าไม่ยินดีคำว่าไม่ยินดีตรงนี้ก็คือ ไม่ไม่เกิดความอีกชื่อหนึ่งยินดีก็คือมีนันทิก็ได้มีตัณหาก็ได้มีความทะยานอยากในเวทนาสัตว์โลกไม่ยินดีในเวทนาก็คือเวทนาอันใดที่เกิดเพราะว่าเกิดจากขันธ์หน้าเนี่ยเมื่อเกิดขันธ์ห้าขึ้นมาเมื่อตายเห็นรูปซึ่งตรงนี้ก็ท่านเอ่อท่านพระสารีบุตรอธิบายแล้วว่าที่สัตว์เป็นไปอยู่เนี่ยคือถ้าข้องถ้าติดอยู่ในการเป็นไปของอารมณ์ก็คือสัตว์โลกที่ท่องเที่ยวไปอยู่เนี่ยถามว่าท่องเที่ยวไปพ้นจากตาหูจมูกลิ้นกายใจไหมที่เป็นไปอยู่เนี่ยทุกวันเลยนะพ้นไปจากตาหูจมูกลิ้นกายใจไหมเพราะฉะนั้นเมื่อมีสติเที่ยวไปอยู่ก็คือมีสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาด้วยหรือมีมรรคเป็นเครื่องดำเนินเนี่ยก็คือจะไม่เพลินในเวทนาเพราะว่ามีการรับรู้สิ่งที่ตามมาก็คือเวทนาทีนี้เมื่อไม่เพลินในเวทนาก็คือตรงนี้ไม่เพลินในเวทนาตัณหาคำว่าไม่เพลินหรือไม่ยินดีในเวทนาก็ทำให้อุปทานเกิดไม่ได้เมื่ออุปทานเกิดไม่ได้กระบวนการที่ก่อให้เกิดความเป็นไปของภพของชาติหรือนำไปสู่โน่นนำไปสู่การเกิดใหม่ก็ไม่อาจที่จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้พอมีการรับรู้ในในในการเป็นไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับวิญญาณถ้าไม่มีนามรูปก็เกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นนามรูปที่มีเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยทีนี้ถ้าวิญญาณดับไปวิญญาณดับไปเพราะอาศัยการเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงวิญญาณที่เกิดก็ ไม่มีผลหรือจะเรียกว่าไม่มีก่อภพก่อชาติตามมาได้เพราะการก็ไปรู้ความเป็นจริงที่มีการการเกิดของขันธ์ห้าเนี่ยเช่นว่าขันธ์ห้าที่เกิดทางตาก็คือการเห็นขันธ์ห้าที่เกิดทางตาก็มีการเห็นทีนี้การเห็นตรงนี้ถ้าไม่มีวิญญาณ ก็มาประกอบรูปก็คือตากับสิ่งที่เห็นนามก็คือเวทนาสัญญาสังขารนามสามตรงเนี้ยเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีวิญญาณเพราะนั้นวิญญาณปัจจยานามรูปังคือวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยการกระทบคือเพราะนามรูปเป็นปัจจัยอายตนะทั้งหกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจมีเพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจมีการกระทบเรียกว่าผัสสะก็มีเพราะมีผัสสะก็คือการตั้งพร้อมของรูปและนาม
พรั่งพร้อมของการรับรู้พรั่งพร้อมของธรรมที่ชื่อว่าปฏิจจสมุปปนธรรมก็คือมีอะไรตาสมมติว่าเกิดทางตานะมีตามีสิ่งที่เห็นก็คือรูปารมณ์หรือสีสองอย่างมีตาก็คือจักขุประสาทแล้วก็สีก็คือสิ่งที่เห็นสิ่งที่เห็นเนี่ยถ้าเรามองไม่ได้ให้ความหมายอื่นก็เป็นแค่สีเพราะนั้นที่มองเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นแค่สีซึ่งสีตรงนี้เรียกว่ารูปารมณ์จักขุประสาทพบกับหรือเชื่อมต่อกับรูปารมณ์ก็คือสีก่อให้เกิดวิญญาณคือการรับรู้เพราะฉะนั้นวิญญาณมีทำให้นามรูปมีความหมายขึ้นมานามรูปก็คือรูปก็คือรูปขันธ์นามก็เป็นนามขันธ์สามก็คือเวทนาเพราะมีการรับรู้ทำให้เวทนาเกิดการรับรู้ตรงนี้ทั้งพร้อมด้วยธรรมสามที่อธิบายแล้วว่ามีอายตนะภายในคือจักขุประสาทอายตนะภายนอกก็คือสีหรือรูปารมณ์ทั้งสองเชื่อมต่อกันก่อให้เกิดวิญญาณเรียกว่าจักขุวิญญาณเมื่อวิญญาณมาทำหน้าที่ในการรับรู้การเกิดของรูปก็มีความหมายขึ้นมาเมื่อมีการรับรู้ที่ชื่อว่าผัสสะเนี้ยก็คือทำสามอย่างมาประจวบเหมาะหรือพบกันทำให้มีการรู้สึกขึ้นมาเมื่อมีการรับรู้ก็คือผัสสะก็คือทำสามอย่างมาพบกันเนี่ยก็เรียกว่ารับรู้ก็คือการเห็นเมื่อมีการเห็นก็ให้เกิดเวทนาเพราะนั้นเมื่อไม่มีสติในการเป็นไปก็ก่อให้เกิดความยินดีหรือไม่ยินดีคือยินดีก็ได้ไม่ยินดีก็ได้ในส่วนนี้เพราะนั้นเมื่อมีความยินดีหรือไม่ยินดีในเวทนาทำไมถึงไม่ยินดีเพราะว่าเป็นทุกขเวทนาที่ที่มีการรับรู้ครั้งนั้นเกิดความรู้สึกไม่สบายก็เกิดความไม่ยินดีถ้าถ้าหากว่าเป็นสุขเวทนาก็เกิดความยินดีเพราะนั้นในส่วนของความเพลินในเวทนาทั้งภายในภายนอกต้องอาศัยสติในการเป็นไปอยู่ตรงนี้ก็คือการรู้การเดินมรรคทำให้วิญญาณที่มีการรับรู้ตรงนี้ก็คือรู้เสร็จก็ดับโดยไม่มีอะไรข้างค้างเพราะนั้นการดับของวิญญาณตรงนี้ไม่มีอะไรข้างค้างเช่นว่าเป็นสุขเวทนาถ้าไม่มีสติมาดำเนินหรือเที่ยวไปเนี่ยก็คือเป็นไปอยู่เนี่ยก็ก่อให้เกิดกระบวนการที่เป็นอนุสัยเป็นอาสวะที่สืบต่อกันไม่จบเพราะนั้นในส่วนที่เป็นสุขเวทนาที่เกิดจากการรับรู้ครั้งนั้นก็ก่อให้เกิดราคานุสัยถ้าเป็นทุกขเวทนาก็เป็นอ่าเรียกว่าปฏิฆานุสัยก็คือปฏิเสธหรือเกิดเกิดความอึดอัดขัดใจถ้าเป็นทุกขเวทนาก็เรียกว่าเป็นปฏิฆะบวกอนุสัยก็เป็นปฏิฆานุสัยถ้าเป็นอทุกขมสุขเวทนาก็คือความไม่สุขไม่ทุกข์ซึ่งตรงนี้ก็บัญญัติไม่ได้ว่าเป็นทุกข์หรือเป็นสุขก็ก่อให้เกิดอวิชชานุสัยเพราะนั้นเพราะอาวิชชาก่อให้เกิดตัณหาก่อให้เกิดอนุสัยก่อให้เกิดอาสวะเพราะนั้นเพราะ
การมีสติเที่ยวไปอยู่เนี่ยก็ทำให้การรับรู้ครั้งนั้นดับสนิทก็คือวิญญาณที่เกิดการรับรู้ตรงนั้นก็จบบริบูรณ์ไม่มีอะไรข้างค้างต่อไม่มีอะไรข้างค้างต่อก็คือเมื่อเมื่อเกิดการรับรู้ก็ก็แค่รู้อ่าแค่รู้ก็ถ้าเวทนาสุขก็แค่รู้ว่าสุขอ่าถ้าเป็นทุกข์ก็แค่รู้ว่าทุกข์ถ้าเป็นความเป็นเฉยๆหรืออาทุกขมสุขะก็แค่รู้เพราะนั้นการรู้ตรงนี้ทำให้วิญญาณดับสนิทก็คือไม่ก่อให้เกิดผลพวงอะไรที่ตามมาซึ่งซึ่งวิญญาณก่อให้เกิดนามรูปและนามรูปก็ก่อให้เกิดวิญญาณก็คือสลับไปสลับมาเพราะนั้นวงจรของปฏิจจสมุปบาทก็ในส่วนของการเกิดทุกข์ก็ยาวแต่ว่าถ้ามีสติมาทำหน้าที่รับรู้ในการเป็นไปของการเกิดของขันธ์ห้าเนี่ยซึ่งวิญญาณก็เป็นตัวสำคัญที่ก่อให้เกิดนามรูปและนามรูปก็ก่อให้เกิดวิญญาณแล้ววิญญาณนามรูปก็ก่อให้เกิดเรียกว่าเกิดกระบวนการสืบต่อมาหลายอย่างก็เกิดตัณหาได้เกิดตัณหาได้ตัณหาในอะไรบ้างก็คือถ้าเป็นการเกิดทางตาเรียกว่าตัณหาที่ที่เกิดทางตารูปตัณหาก็คือพอใจในรูปถ้าเป็นเสียงก็พอใจในเสียงเรียกว่าสัทธตัณหาถ้าเป็นกลิ่นก็คันธตัณหาถ้าเป็นรสก็รสตัณหาถ้าเป็นการกระทบก็เป็นโผฏฐัพพตัณหาถ้าเป็นธรรมารมณ์คือความรู้สึกนึกคิดก็เป็นความนึกคิดก็เป็นธรรมตัณหาเพราะนั้นตัณหาที่ก่อเกิดจากการรับรู้นั้นเพราะมีความบกพร่องความขาดของสติของสมาธิของปัญญาหรือของมรรคก็ได้หรือของความขาดไปของอวิชชาก็ได้ความขาดไปของวิชาก็ได้ทำให้วิชาทำงานได้ต่อซึ่งถ้ามีสติเที่ยวไปอยู่วิญญาณจึงดับตรงนี้หมายถึงว่าก็ก่อให้เกิดปัญหาอื่นตามมาไม่ได้ก็ทำให้อะไรทำให้สามารถวิญญาณดับซึ่งการดับไปตรงนี้ก็ดับไปสู่อะไรสู่ความไม่มีเหลือไม่มีเหลือแต่ว่าที่ที่เป็นไปของคนทั่วไปก็คือขาดสติขาดสติในการเป็นไปเมื่อขาดสติวิญญาณตรงนี้ก็ไม่ดับสนิทหมายถึงอะไรก็ก็สามารถทำงานต่อให้เป็นเรื่องราวต่อก็มีการรู้ต่อมันก็เลยเป็นความเป็นไปของวิญญาณซึ่งที่กล่าวแล้วว่าวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปแล้วนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณสลับไปสลับมาแล้วก็ก่อให้เกิดตัณหาก่อให้เกิดอุปทานภพชาติชรามรณะยาวเลยแต่ว่าถ้ามีสติเป็นไปอยู่เนี่ยก็ยุติกันซึ่งจะเป็นอนุสัยก็ไม่เป็นคือถ้าเกิดความชอบถ้าเกิดความชอบในส่วนสุขก็เป็นราคานุสัยก็เป็นราคะถ้าเป็นส่วนทุกข์ถามว่าใครชอบบ้างในการรับรู้ครั้งนั้นก่อให้เกิดเวทนาถ้าเกิดความทุกข์ใครชอบบ้างก็คงไม่มีเพราะนั้นเมื่อไม่มีแต่ว่ามันขาดสติมันก็เลยเกิดปฏิฆะเรียกว่าปฏิฆานุสัยถ้าขาดสติในการรับรู้อทุกขมสุขะก็เป็นอวิชชานุสัยซึ่งอนุสัยทั้งสิ้นเนี่ยย่อๆก็คือราคะโทปฏิฆะอวิชชาคือเมื่อมีเหตุปัจจัยก็เกิดใหม่อีกเรียกว่าเป็นสภาพที่พุ่งขึ้นมาเป็นอาสวะการพุ่งขึ้นมาของอาสวะด้วยอำนาจของอวิชชาด้วยอำนาจของอวิชชา
ซึ่งก็เมื่อพุ่งขึ้นมาก็วิชาได้ทำงานต่อวิชาทำงานต่อก็ยาวอีกยาวก็เป็นเรื่องของภพชาติมันเลยจบไม่ลงเรียกว่าสิ้นภพสิ้นชาติไม่ได้เพราะว่าขาดเสียซึ่งองค์ของมรรคเพราะนั้นสรุปว่าความทุกข์เกิดเพราะมีเหตุก็คือสมุทัยก็มีตัณหาจะเรียกว่ามีอวิชชาตัณหาก็ได้อุปาทานด้วยก็ได้แล้วก็การเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงตรงนี้ขอให้เกิดความดับทุกข์ซึ่งการดับทุกข์ความทุกข์ที่ดับก็คือดับสนิทไม่มีส่วนเหลือเป็นการดับสนิทไม่มีส่วนเหลือถ้าดับโดยไม่มีการรู้ก็ดับได้เหมือนกันแต่ก็ดับเป็นอนุสัยสมมติว่าชอบอยู่เนี่ยชอบในสุขเวทนาก็ดับไปก็ขอให้เกิดเป็นราคานุสัยที่ว่าแล้วราคานุสัยเมื่อมีเหตุปัจจัยก็เป็นราคาสวะขึ้นมาปฏิฆานุสัยก็เป็นปฏิฆาสวะอวิชชานุสัยก็เป็นอวิชชาสวะก็เกิดใหม่อีกเพราะนั้นมันจะยาวก็คือตัดง่ายที่สุดก็คือเห็นก็รู้ได้ยินก็รู้ได้กลิ่นก็รู้ซึ่งรู้ตรงนี้ในในเบื้องต้นของผู้ปฏิบัติก็มีตัวตนพยายามที่จะรู้ตรงนี้ก็มันก็น่าคิดเหมือนกันว่ารู้เนี่ยระลึกรู้อยู่เนี่ยยังเป็นเหตุให้อวิชชาทำงานได้อยู่เพราะนั้นเคยได้ยินว่าสัมมากับมิจฉาในส่วนของสัมมาก็คือเป็นความถูกต้องทั้งแปดแล้วก็มิจฉาก็เป็นความไม่ถูกต้องทั้งแปดก็คือสัมมาทิฏฐิก็ตรงข้ามกันก็คือมิจฉาทิฏฐิก็คือไม่เห็นตามความเป็นจริงในในความจริงที่เกิดนั้นเนี่ย ไม่เห็นว่าความจริงที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยเป็นเป็นธรรมชาติซึ่งมีเหตุให้เกิดหมดเหตุเขาก็ดับเพราะนั้นเมื่อหมดเหตุเขาก็ดับใครเป็นผู้รู้เรื่องนี้ก็คือมรรคเพราะฉะนั้นในส่วนของการเห็นตามความจริงเช่นนี้ก็คือเห็นอริยสัจสี่การเห็นอริยสัจสี่ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิก็คือเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่ก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดแต่ละครั้งเนี่ยไม่ไม่ไม่พ้นจากอริยสัจสี่เสียงที่ได้ยินแต่ละครั้งก็เป็นอริยสัจสี่ไม่ใช่ว่าคนละเรื่องนะอริยสัจสี่อยู่ทุกขณะเลยแต่ทำไมไม่เห็นเพราะมิจฉาทิฏฐิหรืออวิชชาปกปิดไว้แต่ถ้ามีสัมมาทิฏฐิก็คือมรรคได้ทำงานได้เดินเครื่องสัมมาทิฏฐิก็เป็นความเห็นที่ถูกต้องสัมมาสังกัปปะก็คือดำริก็ดำริที่ที่กล่าวแล้วเมื่อกี้ดำริก็คือดำริในความเป็นไปในส่วนของอกุศลตรงนี้ก็เป็นเหตุให้เที่ยวไปของสัตว์โลกก็คือสัตว์โลกท่องไปด้วยอำนาจของความตรึกก็คือมิจฉาสังกัปปะก็คือตรึกในกามตรึกในความพยาบาทตรึกในความเบียดเบียนถ้าเป็นสัมมาสังกัปปะก็คือตรึกในการออกจากกามก็เรียกว่าเนคขมมะสังกัปปะตรึกในความไม่พยาบาทอภยาปาทะตรึกในความไม่ตรึกในความไม่พยาบาทก็คืออภยาปาทะตรึกในความไม่เบียดเบียนก็อวิอวิหิงสาเพราะนั้นเมื่อมรรคเดินเครื่องเนี่ยก็คือมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะก็เป็นไปโดยพรั่งพร้อมแต่ว่าในส่วนอีกส่วนหนึ่งเมื่อขาดการรู้เห็นตามความเป็นจริงก็ก่อให้เกิดมิจฉาทิฏฐิมิจฉาสังกัปปะแล้วก็
มิจฉาสติมิจฉาสมาธิก็คงเหมือนกันว่าสตินี่มีมีมิจฉาสติด้วยหรืออ่ามีมิจฉาสมาธิด้วยหรือมีมิจฉาที่เป็นสัมมาวายามะด้วยหรือซึ่งอันนี้ก็แตกออกมาอีกยาวออกมาอีก เพราะฉะนั้นคือคือเมื่อมีการรู้โดยโดยมีตัวตนเมื่อไหร่การรู้โดยมีตัวตนเมื่อไหร่ก็คือเป็นมิจฉาทั้งสิ้นเพราะนั้นเหมือนกับเดินมรรคเหมือนที่เขาปฏิบัติอยู่เหมือนกับว่าถูกต้องแต่ว่าเพราะมีตัวตนในการดำเนินเนี่ยในการพยายามในความเจตจำนงในการที่จะอะไรที่สุดก็คือเจตจำนงเพื่อละกิเลสเจตจำนงในการอะไรในการละอวิชชาเจตจำนงเอ่อในการหลุดพ้นเออที่สุดก็คือหลุดพ้นก็คือวิมุตติซึ่งทั้งหมดน่ะเมื่อมีเจตจำนงก็คือมีตัวตนอยู่ซึ่งการเจตจำนงตรงนี้เพราะอำนาจของอวิชชาคิดว่ามีตัวตนเมื่อมีตัวตนก็พยายามที่จะดำเนินอะไรเพื่อละกิเลสดำเนินอะไรเพื่อละอวิชชาดำเนินอะไรเพื่อความหลุดพ้นเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นมิจฉาซึ่งมันคาบเกี่ยวมันเส้นบางๆของการทำงานของของธรรมตรงนี้เพราะนั้นถ้ามีความพรั่งพร้อมของวิชาก็คือมีความเห็นถูกต้องเป็นต้นก็คือสัมมาทิฏฐิก็คือมักเริ่มจากปัญญาก็คือสัมมาทิฏฐิเมื่อมีสัมมาทิฏฐิเดินเครื่องเป็นไปอยู่ก็ชื่อว่าเป็นอัญญาวิโมกข์ซึ่งเป็นเครื่องทำลายอวิชชาทำให้เอ่อสัตว์โลกที่ถูกประกอบไว้ด้วยความเพลินด้วยความคิดที่เป็นมิจฉาแล้วก็มีตัณหาเป็นไปก็สามารถละได้โดยโดยไม่มีใครละเพราะมรรคก็ทำงานเองเพราะนั้นการละไปของตัณหาชื่อว่าพระนิพพานการมีสติเป็นที่เที่ยวไปอยู่ทำให้ไม่เพลินหรือยินดีในเวทนาทำให้วิญญาณดับเพราะนั้นวิญญาณดับก็คือหมายถึงว่าทั้งสิ้นของนามรูปเนี่ยมีวิญญาณเป็นตัวจักรสำคัญวิญญาณปัจจยานามรูปังถ้าไม่มีวิญญาณก็คือวิญญาณดับนามรูปนี้ก็ดับไปด้วยเพราะนั้นการดับไปของนามรูปเพราะวิญญาณดับซึ่งการดับไปอย่างนี้โดยที่มีการเห็นหรือมีมรรคหรือมีสติที่ว่าเนี่ยเป็นไปพรั่งพร้อมเนี่ยก็ชื่อว่ามีการเดินมรรคหรือมีวิชาซึ่งการเห็นอย่างนี้การเป็นไปอย่างนี้ก่อให้เกิดภพชาติไม่ได้เพราะนั้นสรุปว่าเมื่อท่านเข้าใจกระบวนการแล้วท่านอุทยมานพก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เรียกว่าสำเร็จเป็นสำเร็จอรหัตผลณเวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ปัญหาจบลงนั่นเองเพราะนั้นทุกคำถามทุกปัญหาทุกปัญหาทุกหรือทุกคำถามซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสตอบให้เห็นตามความเป็นจริงทำให้ท่านก็เห็นตามความเป็นจริงนั้นแล้วก็หลุดพ้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็อุทยมานวะปัญหานิเทศก็จบซึ่งอาตมาก็ก็พยายามอธิบายทีนี้ก็จะตรงหรือไม่ตรงกับที่เราคาดหวังมุ่งหมายก็สุดแล้วแต่ว่าก็คร่าวๆก็ประมาณเนี้ยก็คือไม่เกินอริยสัจสี่ไปตามที่คุณพจน์ได้วิเคราะห์แล้วนะเพราะนั้นส่วนไหนที่ยังไม่เข้าใจญาติธรรมผู้สนใจในพระธรรมคำสอนก็ถามขึ้นมาได้เป็น
เป็นการทำให้เราเข้าใจในธรรมได้ไวด้วยการถาม แล้วก็ถามในประเด็นที่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นนะเราจะได้ไม่เสียเวลาด้วยไม่เนิ่นช้าด้วย ถามแล้วเข้าใจถามแล้วเข้าใจ เป็นการละเป็นการอ่าลัดไม่ใช่ละเป็นการลัดไปสู่เป้าหมายได้ก็อาจารย์กนสิงห์ยังอยู่ใช่ไหมครับสาธุครับอาจารย์กนสิงห์มีอะไรเพิ่มเติมก็ว่าไปนะมีอะไรจะพูดว่าคไปรับได้เลย พูดมาเนี่ยครับผมได้พิจารณาแล้วที่การทำงานของขันธ์ทั้งหมดถ้าเราไม่มาเจริญแค่รู้ตรงเนี้ยมันจะเป็นมิจฉาที่พระอาจารย์บอกมรรคทั้งแปดเนี่ยเจริญมรรคทั้งแปดเนี่ยจะเป็นมิจฉาอยู่แต่ถ้าเราเจริญแค่รู้เนี่ยก็พระอาจารย์บอกว่าตัววิญญาณถ้ารู้จบรู้ว่าวิญญาณไปรู้แล้วจบในตัววิญญาณที่รู้คือรู้จบรู้ในขณะนั้นในขณะหนึ่งก็มักได้ทำงานแล้วว่าเป็นที่ได้ฟังนะมันเป็นอรัตตมรรคใช่ไหมครับแล้วก็ฟังจใช่บมรรคแล้วก็ได้เป็นอรัตผลใช่ไหมครับใช่ใช่ตอนเจริญมรรคเป็นอรัตตมรรคเป็นอรัตแล้วก็เจริญมรรคจบก็เป็นอรัตผลที่ได้ฟังก็ที่เจริญตามมรรคนี่หมายถึงว่าเราแค่รู้มรรคได้ทำงานแต่เราเดินตามมรรคที่เขาทำงานไปสู่เป้าหมายที่ถึงความดับคือรู้แจ้งในอริยสัจสี่จนเข้าใจแจ่มแจ้งก็จบกระบวนการของมรรคก็เข้าสู่อรัตผลก็จบกระบวนการตรงนั้นใช่ไหมครับอาจารย์สาธุใช่หนอก็เป็นมิจฉาสมาธิก่อนเหมือนเราเปรียบเทียบเหมือนเล็งปืนยิงนกมันก็มีสมาธิมีสติมีอะไรก็บริบูรณ์แต่เป็นมิจฉาแค่นั้นเองถ้ามาเข้าใจความเป็นจริงก็เป็นสัมมาคือเป็นมรรคมีองค์แปดทั้งหมดก็เป็นสัมมาทั้งหมดใช่ไหมครับอาจารย์ใช่คือมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นสัมมาเพราะว่ามีสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นสัมมาตัวอื่นก็เกิดขึ้นพร้อมแต่สมาถ้าธิถ้าคือถ้าไม่เห็นตามความเป็นจริงก็มิจฉาทิฏฐิเกิดก็มิจฉาตัวอื่นก็พร้อมพลั่งเหมือนกันแสดงว่าเพราะว่าทั้งหมดสมาธิอะไรนี่มีอยู่แล้วแต่เป็นมิจฉาก็มาเจริญเห็นความเป็นจริงก็เป็นสัมมาใช่ไหมครับคือถ้ามีตัวตนเข้าไปกระทำก็เป็นมิจฉา อ๋อสาธุครับถ้าเห็นตามความเป็นจริงก็ไม่มีตัวตนก็เห็นตามความเป็นจริงว่าเป็นอริยสัจสี่เนี่ยไม่มีตัวตนเพราะว่าเป็นแค่กระบวนการของธรรมนั่นเองสาธุเพราะครับนั้นเมื่อมีความเป็นไปเช่นนี้ก็มัดก็ทำงานโดยสัมมาก็คือที่อาจารย์คนสิงห์ว่ารู้จบรู้รู้จบรู้เนี่ยมันมันก็ไม่มีอะไรที่ค้าง อ๋อสาธุก็ครับคือรู้ก็คือรู้แต่ว่าไม่มีความอยากที่จะให้เป็นอะไรต่ออันนี้เรียกว่าวิญญาณก็ดับสนิทตรงนั้นเลยแค่รู้ในปัจจุบันในขณะนั้นแล้วก็รู้จบรู้นี่แต่ว่าที่มาพูดนี่คือแยกรายละเอียดของการทำงานแยกของรายละเอียดอ่าครับแยกรายละเอียดการทำงานเพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าท่านฟังปัญหาเสร็จท่านก็บริบูรณ์ในธรรมได้เลยจริงๆปัญหาข้อแรกท่านถ้าว่าไปเนี่ยท่านเข้าใจปัญหาข้อแรกท่านก็เรียกว่าวิมุตติไปแล้วนะเพราะว่าท่านถามเรียกว่าตัวสำคัญเลยว่าตัดบอกอัญญาวิโมกข์อันเป็นเครื่องทำลายอวิชชาถ้าถ้าวิชาเกิดตรงเนี้ยอวิชชาก็ทำงานไม่ได้ก็ท่านเข้าใจตรงนี้มันก็พรั่งพร้อมไปแล้วเพราะว่าถ้าเป็นสังโยชน์เนี่ยไม่ใช่แค่เบื้องต้นแล้วนะเป็น
ในส่วนสังโยชน์ตัวสำคัญเลยอวิชชาสังโยชน์ครับ ซึ่งถ้าละอวิชชาสังโยชน์ได้ทั้งแท็กก็คือทั้ง10ก็คือไปด้วยกันทีเดียว อ๋อสา เพ ธุ ราะนั้น ครั จะ บ เห็นได้ว่ามานพท่านถ้าว่าไปท่านก็ไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลมาก่อน ไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลเหมือนว่าเป็นโสดาบันมาก่อน แล้วมาฟังธรรมแล้วค่อยเข้าใจนะท่านไม่ได้เป็นมาก่อน ท่านบางท่านถามข้อเดียวเองนะถามข้อเดียวก็ถึงวิมุตติที่สุดได้เลย ถึงแม้ว่าท่านอุทยมานพสามข้อก็จริง แต่ว่าข้อใดข้อหนึ่งที่ท่านเห็นตามเนี่ยพอแล้วนะ พอแล้วที่จะไปสู่วิมุตติหลุดพ้นโดยเด็ดขาดโดยสมบูรณ์ได้ เพราะว่าแต่ละคำถามของท่านเนี่ยเรียกว่าเล็งเป้าหมายถึงวิมุตติทั้งสิ้นไม่ใช่แค่โสดาบันสกทาคาอนาคาหรือแค่สวรรค์แค่สุคติภูมิเท่านั้นไม่ใช่ เห็นว่าท่าน เริ่มจากทำลายอวิชชาเลยแล้วละอะไรจึงตรัสว่านิพพานอันนี้ข้อที่2ก็ก็ตรงเป้าเองแล้วก็มีเรียกว่าสัตว์โลกที่ว่ามีสติเที่ยวไปอยู่เนี่ยวิญญาณจึงดับสนิทเพราะอะไรเป็นไปอย่างไรก็คือตรงนี้ก็มุ่งถึงวิมุตติเหมือนกันเพราะว่าการเกิดของขันธ์ห้ามีกระบวนการก็คือมีวิญญาณที่ทำหน้าที่รู้ทุกเรื่องนะก็คือในส่วนของรูปขันธ์เนี่ยใครรู้ใครรู้รูปขันธ์ก็คือวิญญาณแล้วเวทนาเกิดก็เกิดสุขทุกข์เฉยๆใครรู้ก็วิญญาณอีกแล้วสัญญาจำได้ว่าอะไรคืออะไรเรียกว่าอย่างไรใครรู้ในสัญญาก็วิญญาณอีกการปรุงแต่งดีไม่ดีจะจัดการอย่างไรดีก็เป็นสังขารใครรู้สังขารก็วิญญาณอีกเพราะนั้นวิญญาณทำงานทั้งสิ้นวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณถ้าวิญญาณดับก็ถือว่ามันก็ดับสนิทถ้ามีอะไรเหลือต่อมีอะไรเป็นไปต่อรู้ไม่จบรู้มันก็วิญญาณก็ไปต่อซึ่งวิญญาณตรงนี้ก็ในส่วนของความยึดก็กลายเป็นอะไรกลายเป็นเราซึ่งเราก็ยาวไปเกิดไปอะไรยาวไปเลยเพราะนั้นวิญญาณดับสนิทตรงนี้ก็หมายถึงว่าอะไรวิญญาณจึงดับสนิทก็คือถึงวิมุตติหลุดพ้นโดยไม่มีอะไรข้างอีกโดยก่อภพหรือชาติใหม่ไม่ได้อีกคำว่าวิญญาณดับเนี่ยสัตว์โลกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไรวิญญาณจึงดับสนิทก็คือตรงนี้หมายถึงว่าหลุดพ้นถึงที่สุดเหมือนกันปัญหาทั้ง3ข้อมุ่งไปสู่ความหลุดพ้นทั้งสิ้นทีนี้อธิบายก็ยาวก็สั้นที่สุดก็คือแค่รู้เพราะนั้นแค่รู้มันก็ครบถ้วนแล้วนะแค่รู้ก็คือเป็นอัญญาวิโมกข์ก็คือทำลายอวิชชาได้ แค่รู้ตัณหาไม่อาจเกิดหรือตั้งอยู่ได้เพราะนั้นการดับไปอย่างตัณหาชื่อว่านิพพานเพราะนั้นก็แค่รู้เหมือนกันแล้วก็มีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไรวิญญาณจึงดับสนิทก็คือแค่รู้เหมือนกันเพราะนั้นแค่รู้เนี่ยสติสมาธิปัญญาหรือองค์ของมรรคธรรมานก็ทำให้วิญญาณดับสนิทซึ่งก่อภพก่อชาติก่อเรื่องราวให้ยาวให้บานปลายไม่จบไม่สิ้นไม่ได้ก็คือดับสนิทชื่อว่าดับสนิท
ถูกนะครับแจ่มแจ้งครับฟังแล้ว รู้หนอ ดับอวิชชาสังโยชน์ที่10เลยนะครับก็เป็นวิชา ใช่ ครับ ใช่ คือไม่ต้องเที่ยวไล่ดับอยู่ตั้งแต่สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตัปปามาสคือดับที่เรียกว่าจุดรวมของเรื่องราวทั้งสิ้น คือปิดสวิตช์ทีเดียวนะสวิตช์ที่คุมทั้งสิ้นอ่ะปิดสวิตช์ทีเดียวทั้งสิ้นก็ไปพร้อมกัน ไม่ต้องเที่ยวปิดทีละดวงสมมติปิดไฟทีละดวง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 ก็ตรงไหนที่มันคุมไฟก็ไปปิดตรงนั้นทีเดียวก็คือไปจัดไปทำวิชาให้เกิดอวิชชาก็ดับเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ชื่อว่าอาวิชชาสังโยชน์ไม่มีเมื่ออวิชชาสังโยชน์ไม่มีแล้วสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลตัปปามาสกามราคะปฏิฆะรูปราคะอรูปราคะอุทธัจจะมานะอวิชชาก็ไปพร้อมเลยสังโยชน์ทั้งสิ้นไปพร้อมเลย ก็สรุปแล้วดับไปแล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับ อาจารย์ตรงนี้ ไม่มีก็คือปกติก็คือวิชาเกิดเนี่ยวิชาเกิดก็คือเห็นตามความเป็นจริงเนี่ยทำให้อวิชชาไม่อาจที่จะทำงานเพราะนั้นมันเป็นอะไรก็ก็เป็นวิมุตติเลยวิมุตติก็คือความหลุดพ้นที่ที่ที่ไม่เข้าไปคล้องในส่วนไหนอีกส่วนไหนอีกส่วนสังขารก็ไม่คล้องส่วนวิสังขารก็ไม่คล้องก็เป็นการดับโดยไม่มีเหลือก็คือดับฝั่งนี้แล้วก็ไปยึดฝั่งโน้นก็ไม่ชื่อว่าดับสนิทแต่ว่าดับสนิทก็คือไม่มีข้องไม่มีเกี่ยวไม่มีเข้าไปยึดทั้งฝั่งนี้ฝั่งโน้นทั้งสังขารวิสังขารแล้วก็อยู่ตรงไหนก็ไม่มีที่ตั้งอยู่ จะ ตร เอา งก อะไร ลาง จะเอาอะไรอะครับ มันไม่มีอะไรแล้วก็ไม่เป็นอะไรเลยมันเป็น ใช่ แค่นี้เท่าไหน นั่ ก็ นแหละ ดับไปแค่ ใช่ สรุป เพราะนั้น ไม่มี เมื่อท่านเห็นตามความจริงเช่นนี้ก็ท่านก็เรียกว่าดำเนินไปสู่ที่สุดได้เห็นถึงที่สุดได้ เพราะนั้นปัญหา ฟังแล้วง่ายมากครับอาจารย์ถ้ามัน ก็ ยากคือเราให้เป็นอย่างนั้น คือ ไม่ยาก คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนง่าย แต่ว่าเพราะไม่เข้าใจก็เลยมาปฏิบัติให้ยากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนง่าย ก็คือเนี่ยก็คือเห็นก็คือรู้ความจริง เมื่อรู้ความจริงตัณหาเกิดได้ไหมก็เกิดไม่ได้ เมื่อเกิดไม่ได้ ความทุกข์อยู่ได้ไหมเมื่อตัณหาไม่อยู่ตัณหาดับก็ความทุกข์ดับ ความทุกข์ดับก็เป็นนิโรธนิโรธก็คือเป็นสภาพที่พ้นจากทุกข์ซึ่งการเห็นความจริงเนี่ยไม่ได้ไปยึดนิโรธนะคำว่านิโรธเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เข้าไปยึดเพราะว่านิโรธก็คือเป็นการเข้าไปทำให้แจ้งเข้าไปประจักษ์แจ้งเท่านั้นคือจะเห็นได้ว่าคนทั้งหลายมุ่งหวังคือมุ่งหวังพระนิพพานเขาเข้าใจว่านิพพานจะเป็นสมบัติเขาจะเป็นเป้าหมายที่ต้องไปให้ถึงแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่านิพพานก็เป็นสภาพที่ทำให้แจ้งนิพพานัสสะสัจจิกิริยายะก็คือเป็นการกระทำพระนิพพานให้แจ้งไม่ใช่ไปไปยึดพระนิพพานหรือเอาพระนิพพานเป็นเจ้าของนิโรธก็เช่นเดียวกันนิโรธก็เป็นไวยพจน์ของพระนิพพานก็คือทำให้แจ้งเพราะว่าเมื่อทุกข์ดับก็เป็นสภาพของนิโรธแต่ว่าเมื่อไม่มีการเข้ามาเห็นตามความจริงเช่นนี้ก็มันก็คือเมื่อไม่เห็นก็คือมีอวิชชาการดับครั้งนั้นก็เป็นการดับที่ไม่มีวิชามันก็เรียกว่ามีวิชา
ทำงานได้อยู่ ก็กลายเป็นอนุสัยกลายเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดอาสวะให้เกิดกระบวนการของการเกิดทุกข์ก็คือปฏิจจสมุปบาทใหม่อีกก็เกิดสมุทัยวาณฝ่ายเกิดทุกข์ก็ทำงานได้อีกก็คือไม่เป็นนิโรธวาณคือไม่เป็นฝ่ายดับเพราะนั้นมันก็เป็นอยู่เช่นนี้ก็คือถ้ารู้ตามความเป็นจริงก็ไม่ทุกข์ถ้าไม่รู้ตามความเป็นจริงก็คือมีอวิชชาก็ทุกข์เพราะนั้นสองเรื่องพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าในการก่อนก็ดีในการบัดนี้ก็ดีเราตถาคตตรัสสอนเฉพาะเรื่องทุกข์กับความไม่ทุกข์เท่านั้นเพราะนั้นทุกข์มีสาเหตุก็คือไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริงไม่ทุกข์ก็คือรู้แจ้งตามความเป็นจริงซึ่งตรงนี้อย่าไปหาที่อื่นต้องเอาปัจจุบันเพราะทั้งสิ้นทำทั้งสิ้นทั้งหมดก็คือที่ปัจจุบันซึ่งคนทั้งหลายเข้าใจว่ามันต้องอยู่ข้างหน้าเหมือนทำอะไรอยู่ตรงนี้แล้วมันจะเกิดผลอยู่ข้างหน้าคืออันนี้ก็ ถ้าเป็นส่วนที่ไม่ใช่พระนิพพานเนี่ยก็คือเป็นได้ก็คือสุคติก็มีทำบุญก็ได้รับผลสุคติทำบาปก็ได้รับผลทุกติก็คือจะมีข้างหน้าแต่จริงๆก็คือปัจจุบันก็เห็นได้อยู่ว่าพอเราคิดไม่ดีเนี่ยก็คือความเล่าร้อนความทุกข์ก็เกิดขึ้นตรงนั้นเลยนะยังไม่ตายแต่ว่าพบตรงนั้นก็มีอยู่แล้วเป็นทุกขติที่บังเกิดขึ้นไม่ใช่สุขติทีนี้ในส่วนสุขติก็มีบุญเป็นเหตุส่วนสูงกว่านั้นก็คืออเนญชาก็คืออเนญชาก็คือไม่ใช่เป็นบุญแล้วก็เป็นบาปก็คือสูงกว่าเป็นอเนญชาก็เป็นไปในส่วนของฌานซึ่งในส่วนนี้ก็มีผลเพราะนั้นจะเห็นว่าในธรรมเหล่านี้ก็ทำแล้วก็มีผลแต่ส่วนพระนิพพานเนี่ยไม่มีเหตุปัจจัยทำแล้วจะมีผลให้ได้รับพระนิพพานเพราะว่าพระนิพพานพ้นจากเหตุปัจจัยเมื่อเป็นเช่นนี้นิพพานก็เลยไม่ใช่อยู่ข้างหน้าแต่นิพพานอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงนี้ถ้ารู้ความจริงก็นิพพานก็อยู่ตรงนั้นเลยแต่ไม่รู้ความจริงก็คือเที่ยวค้นหาต่อไปเพราะอำนาจของอวิชชาก็เป็นภพเป็นชาติต่อไปเป็นสังสารวัฏต่อไปแต่ถ้ารู้ความจริงตรงหน้าก็เป็นนิพพานอยู่ตรงหน้าเลยนิพพานอยู่ตรงนี้ตรงนี้ที่นี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ข้างหน้าถ้าข้างหน้าเป็นการคิดเอาซึ่งก็ไม่จริงซึ่งเพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำให้รู้เห็นตามความเป็นจริงณปัจจุบันจึงสามารถสัมผัสสัมพันธ์กับวิโมกข์ได้ก็คืออัญญาวิโมกข์ก็คือเป็นความหลุดพ้นด้วยความรู้แจ้งอวิชชาก็ทำงานไม่ได้เป็นการละอวิชชาไปได้เลยฟังแล้วก็ธรรมดานี่เองครับอาจารย์ถู เกิ ก ดขึ้นธรรมดาตั้งอยู่ดับคือเขาพูดว่าสูงสุดกลับคืนสู่สามัญแล้วผลสุดท้ายมันเป็นอย่างไรก็กลับมาเป็นธรรมดาสูงสุดกลับคืนสู่สามัญคือไม่ต้องตั้งท่าไม่ต้องมีลีลาอะไรอีกคือเมื่อกลับมาสู่ความเป็นธรรมดาเนี่ยการรู้ตรงนั้นก็ไม่ได้ไปพยายามรักษารู้ประคองรู้หรือกลัวที่จะไม่รู้มันไม่มีเพราะอะไรมันกลับมาสู่ความปกติธรรมดาก็คือเหมือนกับคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่จริงๆความรู้พรั่งพร้อมตรงนี้มันเลยพ้นจากการยึดติดถือมั่นได้ซึ่งต่างกับคนที่พยายามรู้นะพยายามรู้ก็คือมีการยึดด้วยมีการยึดมีการ
เข้าไปกระทำเพราะนั้นมันจะออกผลเป็นวิบากขึ้นมาแต่ว่าที่รู้เฉยๆเนี่ยมันก่อให้เกิดวิบากไม่ได้ซึ่งเป็นการรู้ธรรมดาซึ่งการว่าแค่รู้เนี่ยก็ไม่ใช่ไปพยายามที่จะรู้อยู่ไหมไม่ใช่ก็คือรู้ก็รู้ไม่รู้ก็ช่างเขาประมาณนั้นเพราะนั้นมันแค่รู้ก็คือจะถืออะไรไว้แม้แต่ว่าความรู้ก็ไม่ได้ถือไว้เพราะนั้นมันจะเป็นอะไรได้อีกมันก็เป็นอะไรไม่ได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นความพรั่งพร้อมของธรรมก็คือที่สุดที่สุดก็คือมันถืออะไรไม่ได้เพราะนั้นที่สุดก็คือวางเพราะธรรมะเจ้าตรัสสอนสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะคือไม่ใช่เป็นแค่คำพูดแต่ว่าต้องเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะว่ามันไปถือไปยึดอะไรไว้ไม่ได้กุศลก็ไปยึดไม่ได้ละชั่วมาทำความดีแต่ผลสุดท้ายก็ทำจิตให้ผ่องแผ้วการทำจิตให้ผ่องแผ้วก็ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือแม้แต่จะเป็นในส่วนของการยึดติดในบุญเพราะว่าละชั่วมาทำดีก็คือมาทำบุญให้ถึงพร้อมก็ไม่เหลือในการที่จะเข้าไปยึดในส่วนของบุญเพราะนั้นมันจะมีอะไรเหลือให้จิตมันเรียกว่าได้ทำงานต่อได้หมุนต่อมันหมุนไม่ได้เพราะเหตุปัจจัยในส่วนของบุญก็ไม่ได้ยึดเมื่อไม่ยึดทั้งบาปและบุญลอยบาปลอยบุญได้ก็ชื่อว่าถึงที่สุดก็คือจิตเป็นบริสุทธิ์ถึงที่สุดคือไม่มีอะไรข้างค้างบางท่านเรียกว่าจิตเกลี้ยงจิตเป็นอย่างไรเกลี้ยงจิตเกลี้ยงก็คือ มันบัญญัติอะไรไม่ได้มันเป็นตัวตนอะไรสักหน่อยก็ไม่ได้จะเป็นบุญก็ไม่ใช่จะเป็นบาปก็ไม่ใช่ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ว่าต้องไปสร้างอะไรที่สร้างไม่ใช่เพราะอะไรที่สร้างมันไม่จริงมันต้องรักษามันต้องดูแลและมันตกอยู่ในพระไตรลักษณ์แต่พระนิพพานเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ในพระไตรลักษณ์ พระนิพพานพ้นจากเหตุปัจจัยพ้นจากบุญและบาปพ้นจากทุกสิ่งเพราะนั้นที่สุดก็คือดับสนิทดับสนิทไม่มีอะไรเหลือก็คือบัญญัติอะไรไม่ได้ดีไหมไม่ใช่ไม่ดีหรือก็ไม่ใช่ถูกต้องก็ไม่ใช่ผิดก็ไม่ใช่มันเลยทั้งสิ้นเพราะนั้นผลสุดท้ายมรรคที่เป็นสัมมาก็เป็นเครื่องที่ให้เข้าไปประจักษ์แจ้งความจริงเท่านั้นไม่ใช่ยึดอะไรไว้เพราะนั้นผลสุดท้ายก็พ้นจากมรรคแล้วก็ผลพ้นจากมรรคแล้วก็ผลจึงเป็นนิพพานซึ่งนิพพานเป็นโลกุตระที่9มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนิพพานพ้นจากทุกสิ่งจึงชื่อว่าที่สุดที่สุดก็คือไม่เหลือไม่เป็นอะไรตัณหาก็ไม่มีเพราะนั้นสิ้นไปอย่างตัณหาชื่อว่านิพพานพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นมันไม่มีอะไรเหลือมันไม่มีอะไรที่จะมีได้ในนั้นก็ชื่อว่าไม่มีอะไรเหลือเมื่อไม่มีอะไรเหลือจิตถึงความบริสุทธิ์ถึงที่สุดสัจจิตตปริโยทปนังการชำระจิตให้ขาวรอบปราศจากธรรมชาติต่างๆที่เป็นบุญเป็นบาปเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นธรรมชาติคู่เป็นธรรมชาติที่ต้องรักษาต้องอะไรทั้งสิ้นทั้งหมดก็คือที่สุดก็คือไม่ไม่มีใครไม่มีอะไรทุกข์มีอยู่ผู้ทุกข์หามีไม่การกระทำมีอยู่แต่ผู้กระทำไม่มีนิพพานมีอยู่แต่ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของนิพพานมีอยู่ไม่มีใครเป็นเจ้าของก็คือไม่มีผู้นิพพานทางดำเนินมีอยู่ก็ไม่มีผู้ดำเนินที่สุดก็เป็นเช่นนั้นเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุครับแจ่มแจ้งครับวันนี้อาจารย์แจ้งครับสาธุ ญาติธรรมท่านใดจะถามก็ได้นะก็ขอกราบนมัสการหลวงพ่อวิรยุทธ์ที่เข้ามาร่วมฟังร่วมให้กำลังใจด้วยครับท่านใดมีข้อคัดค้านก็ว่าไปได้นะมันน่าจะอย่างนั้นนะไม่น่าจะอย่างนี้ที่เราเรียนมาเป็นอย่างโน้นทำไมท่านพูดอย่างนี้ว่าไปได้เลยสาธุถูกต้องหนอเพราะนั้นมันไม่ได้ยาวเลยเรื่องของเรื่องที่ยาวเพราะไม่เข้าใจถ้าเข้าใจก็ง่ายนะปัจจุบันก็คือรู้ความจริงก็ตอนนี้เลยตอนนี้เรารู้ความจริงได้ว่ามีทุกข์อะไรไหมถ้าไม่เอาเรื่องอะไรเลยวางอดีตซะแล้วไม่กังวลอนาคตอยู่กับปัจจุบันตรงนี้มีความทุกข์ไหมนี่คือความเป็นจริงที่เราสัมผัสได้ธรรมของพระเจ้าเนี่ยต้องสัมผัสต้องสัมผัสต้องเห็นได้ถ้าพูดแล้วต้องไปทำพูดแล้วต้องไปคิดไอ้นี้ให้รู้ไว้นะมันไม่ใช่ที่พระพุทธเจ้าสอนโดยตรงเลยคือพระพุทธเจ้าสอนตรงก็คือต้องเห็นได้ไม่ได้สอนในสิ่งที่เราเห็นไม่ได้ถ้าสอนแล้วรู้เห็นตามความเป็นจริงหรือรู้ตามไม่ได้เนี่ยรู้เห็นตามไม่ได้ท่านไม่สอนท่านสอนทำที่รู้เห็นตามความเป็นจริงได้เพราะฉะนั้นผู้ที่ฟังแล้วก็เรียกว่าไม่มีข้อกังขาเนี่ยเป็นอันเดียวกับที่ท่านตรัสสอนเนี่ยก็สำเร็จได้เพราะนั้นในส่วนที่มานพทั้ง16ท่านฟังเสร็จจบปัญหาก็สำเร็จเลยมันเป็นเรื่องไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องยากเกินไปที่ยากเพราะเราไปคิดเราไปติดเราไปยึดอะไรไว้นั่นเองว่ามันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ถ้ารู้ทันว่ามันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ก็คือความคิดที่ผุดขึ้นถ้าไม่คิดอย่างนี้มันมีอะไรไหมก็ไม่มีคิดที่ผุดขึ้นถ้ารู้ทันก็เขาก็ยุติแล้วมีอะไรเหลือไหมก็ไม่เหลือเพราะว่าขณะที่รู้เนี่ยมันดับไปโดยไม่มีอะไรข้างวิชาทำงานไม่ได้เพราะนั้นอวิชชานุสัยเกิดไม่ได้นั่นแหละจึงสำคัญ
เพราะนั้นการมีสติพรั่งพร้อมอยู่เนี่ยขณะปัจจุบันเนี่ยก็คืออวิชชาที่คุณพจน์พูดอวิชชาเขาเกิดไม่ได้ เพราะอกุศลกับกุศลเนี่ยเขาจะเกิดร่วมกันไม่ได้ ถ้ากุศลเกิดอกุศลก็หายไปเลย เรียกว่าไม่ต้องขับไล่นะไม่ต้องละไม่ต้องกำจัดด้วยซ้ำไปแค่กุศลเกิดอกุศลก็ดับไปการบรรยายไปเนี่ยค่ะมันก็เราฟังไปด้วยก็นั่งสมาธิไปด้วยตรงนั้นนะคะมันก็จะเกิดความโล่งว่างๆมันจะให้คิดอะไรมันก็คิดไม่ออกมันไม่มีอะไรความคิดที่จะเกิดขึ้นมามันอยู่แต่ตรงความโล่งความว่างตรงนั้นนะเจ้าค่ะถูกค่ะโล่งว่างเนี่ยก็คือเราดูว่ามีอะไรไหมก็คือมันแค่โล่งว่างมันบัญญัติอะไรไม่ได้จึงพูดว่าโล่งกับว่างเพราะโล่งมันไม่มีอะไรคำว่าโล่งว่างมันก็ไม่มีอะไรก็เหมือนกันโล่งกับว่างมันไม่มีอะไรเนี่ยก็คือกุศลถ้าเป็นความจริงคือกุศลก็ไม่มีอกุศลก็ไม่มีสุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีดีก็ไม่มีชั่วก็ไม่มีผิดก็ไม่มีถูกก็ไม่มีแล้วมันจะเรียกว่าอะไรก็คืออยู่เหนือทั้งสิ้นอยู่เหนือธรรมชาติคู่ทั้งสิ้นซึ่งการเป็นเช่นนี้ก็คือพระพุทธเจ้าตรัสว่าให้มาประจักษ์แจ้งตามความเป็นจริงไม่ใช่ไปทำอะไรกับเขานะจะยึดไว้ก็ไม่ได้นะจะไปอะไรกับเขาไม่ได้แค่รู้เฉยๆนั่นแหละรู้ก็คือมันประจักษ์แจ้งไปแล้วเสร็จกับความเป็นจริงนั้นเพราะฉะนั้นความเป็นจริงจะเป็นสังขารเขาก็เป็นจริงของเขาเช่นนี้ก็คือเกิดดับส่วนวิสังขารเขาก็เป็นจริงของเขาอยู่เช่นนี้ก็คือไม่เกิดไม่ดับเป็นอยู่อย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้นเพราะนั้นความไม่ยึดนั่นแหละก็คือวางเมื่อไม่ยึดคือวางนั่นแหละก็คือจบที่ไม่ยึดรู้แล้วก็ไม่ยึดก็คือจบมันไม่มีอะไรค้างก็คือตัณหามีไหมที่จะเอาอะไรที่จะเอาละที่จะละหรือจะเอามันไม่มีเพราะตัณหามันมีทั้งกามตัณหากามตัณหาก็คือความอยากได้ภาวะตัณหาก็คืออยากให้มีอยากให้เป็นอยากจะเอามาอยากจะเอาอยากจะเอาเป็นกามตัณหาอยากจะให้มีให้เป็นก็คือเป็นภาวะตัณหาแล้วถ้าไม่อยากให้มีคือคืออยากไม่ให้มีไม่เป็นก็เป็นวิภวตัณหาแต่การเห็นความจริงอยู่ตรงหน้าเนี่ยโดยไม่ทำอะไรเพิ่มเนี่ยไม่เพิ่มอะไรไม่ตัดอะไรเพราะเห็นตามความจริงอยู่แล้วซึ่งความจริงก็คือเขาสมบูรณ์ของเขาอยู่แล้วเพราะนั้นตัณหาเกิดไม่ได้เพราะนั้นการไม่มีตัณหาพระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่าการไม่มีตัณหาหรือตัณหาไม่มีชื่อว่าอะไรเมื่อกี้นิพพาน ถูกต้องเห็นไหมมันไม่ใช่เรื่องที่เกินการคาดคิดหรือเรา เรานี่หรือถึงสามารถสัมผัสได้เพราะนิพพานมันมีอยู่แล้วในทุกคนถ้าไม่มีนิพพานช่วยถามว่าเราทุกข์ทั้งวันเป็นอย่างไรมันจะทนได้ไหมเพราะนั้นความไม่ทุกข์นั่นแหละก็คือพระนิพพานทุกข์แล้วก็ไม่ทุกข์เพราะนั้นที่รุนแรงมีอะไรมาประเดประดังเข้ามาแต่ผลท้ายมันก็ดับสนิทก็คือมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วความไม่เหลือเป็นอะไรตรงนั้นเรียกว่าอะไรก็สมมุติให้ว่าคือพระนิพพานพระนิพพานคือความไม่มีอะไรรูปก็ไม่ใช่นามก็ไม่ใช่จิตเจตสิกรูปในสภาพนี้ไม่มี พ้นจากจิตเจตสิกรูปพ้นจากสภาพของขันธ์ห้า
ชื่อว่าพระนิพพานพ้นจากตัณหาก็หรือไม่มีตัณหาก็เป็นพระนิพพานแล้วแต่ว่าจะสมมติเรียกขึ้นมาเพราะนั้นทุกคนอยู่ได้เพราะพระนิพพานถ้าเราคิดว่าพระนิพพานอยู่ไกลก็ให้พูดใหม่ว่าพระนิพพานอยู่กับเราอยู่แล้วเราตรงนี้ไม่ใช่เป็นตัวตนนะก็คือเป็นสมมติขึ้นมาเราได้อาศัยพระนิพพานอยู่แล้วซึ่งพระนิพพานมีอย่างนี้ทำอย่างไรทำให้แจ้งเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าไปยึดพระนิพพานเป็นเจ้าของจะไปเอาพระนิพพานก็ไม่ได้เพราะนั้นไม่มีการยึดอะไรไว้คือรู้เห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละก็คือรู้แล้วก็วางภาษาของเราแต่จริงๆก็ไม่ได้วางเพราะไม่ได้ยึดตั้งแต่ต้นแค่รู้เฉยๆเนี่ยก็คือมีอะไรก็แค่รู้เห็นก็แค่รู้เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจัดไว้ชัดเจนเลยว่าเห็นก็สักแต่ว่าเห็นคำว่าสักแต่ว่าเนี่ยมันไม่เลยไปให้เกิดตัณหาก็คือเห็นก็สักแต่ว่าเห็นไม่ก่อให้เกิดอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อไม่ก่ออะไรเพิ่มเติมขึ้นมาตรงนั้นเธอก็ไม่มีเมื่อเธอไม่มีในโลกนี้เธอก็ไม่มีในโลกหน้าแล้วระหว่างก็ไม่มีนั่นแลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ล่ะท่านตรัสอย่างนั้นก็คือที่สุดแห่งทุกข์ก็คือมันไม่มีเราก็คือสักแต่ว่ารู้เนี่ยก็คือไม่มีเราตอนนี้ก็คือสักแต่ว่ารู้เนี่ยไม่มีเราตอนนี้แล้วข้างหน้าก็ไม่มีและตรงกลางก็ไม่มีด้วยเช่นกันเพราะนั้นไม่มีเราในโลกนี้โลกหน้าหรือท่ามกลางนั่นแหละเป็นที่สุดแห่งทุกข์ล่ะคือพระธรรมราชาตรัสเช่นนั้นสาธุอาจารย์ตรงนี้ผมคิดว่าถ้าบุคคลเข้าใจตรงนี้มันง่ายมากเลยครับมันอยู่ตามตาเราแท้ๆแต่เราไม่ยอมรับว่ามันเป็นเช่นนี้พอเกิดแล้วเห็นแล้วก็ปรุงไปอีกว่ามันต้องมีวิเศษกว่านี้ดีกว่านี้เนี่ยถ้ามันจะไปตามปรุงแต่งอะครับแค่นี้เห็นแค่นี้ตามเห็นแต่มันก็ง่ายนิดเดียวง่ายมากๆเลยครับสาธุ ใช่ก็คือตัณหาเนี่ยมันทำงานต่อได้เพราะว่าไม่เห็นตามความเป็นจริงเมื่อไม่เห็นตามความเป็นจริงคือไม่เห็นตามความเป็นจริงตัณหาก็ทำงานต่อได้อีกถ้าเห็นตามความเป็นจริงตัณหาก็ยุติก็คือไม่มีอะไรเหลือซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสตรงนี้ว่าตะโตตะวังพายะเนวิทะนะหุลังนะอุทพยมันตะเรเอเสวันโตทุกขัสสาติเมื่อรู้เห็นตามความจริงเช่นนี้รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้งเมื่อนั้นเธอก็ไม่มีเมื่อใดเธอไม่มีเมื่อนั้นเธอก็ไม่ยึดติดในสิ่งนั้นเมื่อใดเธอไม่ยึดติดในสิ่งนั้นเมื่อนั้นเธอจักไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างโลกทั้งสองนี่เป็นที่สุดแห่งทุกข์ท่านเข้าใจเช่นนี้ท่านปายะอ๋อท่านก็สำเร็จตรงนั้นเลยจับพลันก็คือรู้เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยแล้วมันไม่มีอะไรที่จะปกปิดได้อีกเพราะมันเห็นอยู่เนี่ยเห็นอยู่ว่ามันเป็นเช่นนั้นก็คือแค่ยอมรับแล้วก็ไม่ต่อหลวงตานะหลวงตาบอกว่ารู้ทุกคิดไม่ติดไปก็คือรู้แล้วก็จบตรงนั้นแหละรู้ทุกคิดไม่ติดไปก็คือติดก็คือไปต่อไม่ยอมจบรู้ทุกคิดไม่ติดไปรู้แล้วก็จบตรงนั้นเลยอย่าต่ออย่าเติมอย่าเพิ่มอย่าอะไรก็คือมันก็สมบูรณ์ของเขาอยู่แล้วก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตัดไว้สมบูรณ์ทุกทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยมันไม่มีข้อไหนที่จะคัดค้านได้ท่านตัดตั้งแต่ปฐมเทศนา
อนัตตลักษณสูตรอาทิตตปรยายสูตรพระสูตรต่างๆจนมาถึงเนี่ยโสรสัปปนาเนี่ยโสรสัปปนาท่านก็ตรัสไว้ตรงๆแต่พยากรณ์ปัญหาให้ได้ความประจักษ์แจ้งตามความเป็นจริงนั้นแล้วปฏิบัติตรงไหนเห็นไม่มีการปฏิบัติ มันเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เป็นเรื่องข้างนอกจิตที่ดำเนินเป็นไปเนี่ยขณะที่รู้ความเป็นจริงอยู่เนี่ยจิตหมุนอยู่เนี่ยหมุนโดยมรรคเนี่ยนั่นแหละคือการปฏิบัติมรรคจิตไม่ใช่ว่าท่าทางนะไม่ใช่ว่ามีท่าทางต้องนั่งอย่างนี้ต้องเดินอย่างนั้นถ้าพูดก็คืออาตมาก็ทำมาแล้วเดินอย่างนั้นนั่งอย่างนี้แต่ว่าตัวตนเข้าไปทำอาตมาเอาตัวตนเข้าไปทำทีนี้การรู้เห็นตามความจริงตรงนี้ก็คือมรรคหมุนอยู่หมุนร่วมกับจิตเรียกว่ามรรคจิตการดำเนินด้วยมรรคที่มีจิตเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันเนี่ยมรรคจิตเมื่อมรรคจิตเกิดก็ภละจิตก็ตามมาเมื่อมรรคก็ผลแล้วก็ถึงที่สุดก็คือไม่ยึดอะไรไม่เหลืออะไรก็เป็นนิพพานมรรคผลนิพพานดูครับผมไม่ได้กล่าวนะปฏิบัติก็10 ปีครับเอาปฏิบัติมามากปฏิบัติแต่พอมาเข้าใจเขาโลกแบบอุทานแล้วโอ้มันแค่นี้มันนิดแค่นี้เองไปหลงตัณหาไปเจริญตัณหาเองครับก็เข้าใจมันคือ มันนิดเดียวจริงๆในปัจจุบันแค่นี้ไม่ปรุงแต่งไม่ต่อยอดแค่นั้นนะครับสาธุครับสาธุคือต้องหลงก่อนถึงจะรู้ต้องหลงไว้ก่อนถึงจะรู้ เพราะนั้นเราหลงมาหลายภพหลายชาติแล้วนะก็น่าจะพอเพียงได้แล้วมั้งพระอาจารย์เจ้าค่ะเอาชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายถ้าตั้งได้นะพระอาจารย์เจ้าค่ะเอออันนี้โยมพูดถึงตัวเองนะคะบางทีโยมก็นั่งอยู่โยมก็นึกสงสารตัวเองว่าจะไปยังไงเพราะว่าศัพท์ที่พระอาจารย์พูดนะคะโยมได้ยินตอนนี้แล้วโยมก็จะจำไม่ได้คือแบบมันก็จะลืมไปเพราะฉะนั้นโยมแค่ขอรู้อย่างเดียวได้ไหมคะมันจะไปไหวไหมคะจะไปได้เลย นั่นแหละไม่เป็นภาระด้วย ไม่เป็นภาระเลยเพราะโยม ก็ จำไม่ คือ ได้ รู้แล้วก็วางนี่คือไม่เป็นภาระนะท่านพูดอะไรก็ไม่รู้แต่ฉันรู้อยู่ ฉันรู้ของฉันเนี่ย แค่นี้พอว่ามันเป็นอยู่เช่นนี้ก็คือภายในมันไม่มีอะไร แล้วอะไรที่เป็นไปอยู่ก็คือสังขารที่หมุนอยู่เนี่ย ที่เป็นไปอยู่เนี่ยที่อาตมาพูดสมมุติขึ้นมาเนี่ยเป็นสังขารตัวตัวตัวแท้มันพูดอะไรไม่ได้ เพราะนั้นตัวแท้ใครเห็นนะก็บุคคลนั้นเองเห็น เพราะนั้นเราเห็นก็ไม่ต้องจำอะไรก็ได้ ก็คือให้แจ้งว่ามันเป็นอยู่เช่นนี้ แล้วมันเป็นภาระไหมไม่เป็นค่ะพระอาจารย์พูดแล้วโยมสบายใจขึ้นเยอะเลยเพราะเมื่อกี้โยมกังวลไว้สบายใจโยมก็รู้ด้วยนะว่าสบายใจเจ้าค่ะทันไหมทันเจ้าค่ะสบายใจเนี่ยเป็นสังขารหรือวิสังขารสบายใจเป็นสังขารหรือวิสังขารตรงนี้คุณพจน์เข้าใจแล้วนะเดี๋ยวค่ะวิสังขารเป็นวิสังขารเจ้าค่ะโอ้โยมผิดเอาคุณพจน์ลองตอบสิใจวิญญาณเป็นอะไรนะคุณพจน์เข้าใจแล้วไอ้ตัวที่มันไม่มีแล้วก็มีขึ้นเนี่ยมันเรียกว่าสังขารเพราะนั้นวิสังขารเขาไม่เป็นเช่นนี้สบายใจก็เป็นสังขารไม่สบายใจเป็นอะไรไม่สบายใจก็เป็นสังขารเหมือนกันใช่ไหมใช่สาธุเพราะนั้นสุขเป็นเป็นสังขารหรือวิสังขาร
สังขารเจ้าค่ะ ทุกข์ ก็เป็นสังขารเจ้าค่ะ ทุกขมาสุขะ พระอาจารย์ ก็คือมันพ้นมันจัดไม่ได้ว่าเป็นทุกข์หรือเป็นสุขอะแต่ว่ามันก็เป็นเวทนานะเป็นสังขารหรือวิ เป็ สั น ง สั ขาง ร ขารค่ะ ก็คือให้รู้ว่าอะไรที่เกี่ยวกับขันธ์ห้าเนี่ย เป็นสังขารทั้งสิ้น มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณห้าอย่างเนี่ยเรียกว่าสังขารที่พ้นจากขันธ์ห้าไม่เป็นเช่นนี้เรียกว่าเป็นวิสังขารอะไรที่ไม่เป็นเช่นนี้ ก็คือมันไม่เกิดสังขารเกิดไหมเกิดขันธ์ห้าเกิดไหมเกิด แล้วอยู่ได้ไหมก็อยู่ไม่ได้เพราะนั้นอะไรเกิดได้ดับได้เรียกว่าสังขารหรือสภาพของทุกข์ส่วนความไม่ทุกข์ก็คือไม่เกิดไม่ดับชื่อว่าไม่เกิดไม่ดับจะเรียกว่าทุกข์ไม่ได้เพราะว่าทุกข์คือทนไม่ได้ทนอยู่ไม่ได้มันทนอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เช่นไม่มีมันก็มีขึ้นเรียกว่าทนไม่ได้แล้วมีแล้วมันจะทรงคงที่อยู่เช่นนั้นไม่ได้เรียกว่าทนไม่ได้มันก็เลยแก่คล่ำคลาแล้วก็เป็นเช่นนั้นอยู่ตลอดได้ไหมก็ไม่ได้แตกสลายไปเรียกว่าเกิดก็ตั้งอยู่เกิดก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์ดับไปก็ทุกข์เกิดก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์ตายก็ทุกข์เพราะนั้นมันก็เรียกว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์แต่ไม่ได้หมายถึงว่าใครเกิดไม่ได้หมายถึงว่าใครแก่ไม่ได้หมายถึงว่าใครตายเป็นสภาพของธรรมที่ผุดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นเองเรียกว่าทุกข์สภาพตรงนี้เรียกว่าอะไรสังขารที่ไม่เป็นอย่างนี้เรียกว่าอะไรวิสังขารก็มีอยู่แค่นี้มีสังขารที่กระดุกกระดิกอยู่เนี่ยแล้วสังขารวิสังขารเป็นอะไรไม่กระดุกกระดิกไม่เป็นอะไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดเลยจึงชื่อว่าเป็นอมตะซึ่งคำว่าอมตะนิพพานเนี่ยเราได้ฟังหลายวันแล้วนะก็คือจะเรียกว่าอมตะก็ได้จะเรียกว่าพระนิพพานก็ได้จะควบเรียกควบว่าอมตะนิพพานก็ได้อันเดียวกันก็คือเป็นอสังขตธรรมเป็นวิสังขารธรรมเป็นธรรมที่ไม่มีอะไรเข้าไปเปลี่ยนแปลงเข้าไปปรุงเข้าไปเพิ่มเข้าไปลดเข้าไปแทรกแซงเข้าไปอะไรกับเขาได้เลยสภาพตรงนั้นพระธรรมะเจ้าก็ตรัสว่าสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งแต่แสดงไม่ได้ก็คือต้องประจักษ์แจ้งเองสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งธรรมชาติที่พึงรู้แจ้งแสดงไม่ได้ไม่มีที่สุดแจ่มใสโดยประการทั้งปวงปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในธรรมชาตินี้อุปาทายรูปก็คือรูปที่เข้าไปอาศัยที่ยาวและสั้นละเอียดและก็หยาบหามและไม่งามก็ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในธรรมชาตินี้นามและรูปย่อมดับสนิทไม่มีเหลือในธรรมชาตินี้ก็คือนามและรูปเข้าไปยุ่งไม่ได้เข้าไปทำอะไรไม่ได้นามและรูปนั้นย่อมดับสนิทไม่มีเหลือในธรรมชาตินี้เพราะการดับไม่เหลือของวิญญาณก็คือวิญญาณดับสนิทก็คือไม่ไม่ไม่อะไรอีกก็ดับสนิทไม่มีอะไรเหลือเรียกว่าดับสนิทธรรมชาตินี้จะเรียกว่าอะไรนั่นก็คือเป็นชื่อหรือว่าเป็นความหมายของพระนิพพานก็คือธรรมชาติหรือว่าสิ่งหนึ่งมีอยู่เพราะนั้นรูปไม่มีในธรรมชาตินี้นามก็ไม่มีในธรรมชาตินี้ก็คือพ้นทั้งรูปและนามท่านใดมีข้อสงสัยสมาชิกใหม่คุณกราบขอบพระ น คุณ ฤม เจ้า ลสาธุคุณ
เล็กคุณนฤมลนิรมนนิรุมนมีข้อสงสัยอะไรบ้าง ยังไม่มีนะคะอาจารย์ขอ วั ฟัง นนี้ เรื่อย ได้วันนี้ได้ฟังตั้งแต่ต้นใช่ไหม ๆค่ะ เข้ามา3 ทุ่มประมาณ10 นาทีแล้วค่ะ อ๋อก็ถือว่าต้นอยู่ แล้วได้ ค่ะ ฟังแล้วมีข้อขัดแย้งอะไรไหม ไม่มีอะค่ะ ก็รับรู้รับฟังไปเรื่อยๆนะ ค่ะพระอาจารย์ และตอนนี้จิตใจเป็นอย่างไรบ้าง จิตใจก็แจ่มใสมีความสุข มีความสุขนะ แต่ก็ค่ะ เออ ก็รู้ทั แล้ว น ก็ ในความสุขตรงนั้น รู้ ก็ ทันก็ ทัน คือไม่ยึดรู้ทันก็คือไม่ยึดมันมีก็มี แต่ว่าเมื่อไม่ยึดเท่ากับไม่มีค่า ไม่มีค่าที่จะเป็นอะไรได้ ไม่ใช่ว่าคำว่าว่างก็คือไม่มีอะไรในในในความหมายของคนทั้งหลายคำว่าว่างก็คือมันมีอยู่แต่ว่าไม่ยึดก็เท่ากับว่างเหมือนกัน อ๋อ อ๋อ ค่ะ บางทีคือฟังคำว่าว่างบางทีเหมือนกับว่า เหมือนบางคนนั่งสมาธิแล้วจิตว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ แต่พ คือ อ คือนั้น มาฟั นั้ ง นอันนั้นก็ไม่ใช่ อันนั้นก็ไม่แน่ เหมือนกับ เพราะว่านั่งสมาธิแล้วจิตว่างมันเป็นส่วนของ ว่า ฌาน ค่ะ เหมือนกับว่างเป็นนาน ๆ คือว่า เออ งไป คือคำว่าว่างตรงเนี้ยก็คือเป็นขณะเลย ก็คือมันไม่ ค่ะ ยึด แต่ มันไม่ยึด แต่ถ้า ค่ะ ว่างนานๆมันเป็นเรื่องของฌาน แล้วถ้าไม่มีปัจจัยให้เป็นเช่นนั้น มันจะว่างได้ไหม ไม่ได้ คือถ้าไม่ เห็นไหม มันเกิดจากการทำขึ้นมา มันเป็นอรูปฌาน ซึ่ง อ๋อ ไม่ใช่ที่สุด เพราะที่สุดแล้วก็คือไม่ยึดในความว่างอีก นั่นแหละ ก็คือความว่างนั้นที่เห็นก็คือแค่เห็น แต่ว่าไม่ยึดความว่างก็เท่ากับอะไร ก็คือว่าง ความว่างมีอยู่แต่ไม่ยึดความว่างก็กลายเป็นว่าง ว่างแท้ๆ ว่างแท้ๆก็คือว่างโดยไม่ยึด ไม่ใช่มีว่างแล้วเข้าไปยึด คือ ค่ะ ว่างก็รู้ว่าว่าง แต่ไม่เข้าไปยึด นั่นแหละคือเรียกว่าว่าง ค่ะ อืม ว่างไม่เข้าไปยึด สมมุติว่า ทำสมา ธิแล้วดูพองยุบ เวลาพองอย่างเนี้ยพระอาจารย์ ก็ไม่ได้เข้าไป พองเสร็จก็เหมือนกับมันว่างใช่ไหมคะพระอาจารย์ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปยึดอะ พอง พอจบพองก็เท่ากับว่างตรงนั้น ยุบก็เหมือนกัน พอ ใช่ ยุบแล้วก็เท่ากับว่าง ก็เหมือนไม่สบา ใช่ ยใจ พอรู้ว่าไม่สบายใจปั๊บ สติเข้าไปรู้ว่าไม่สบายใจ ตรงการจบตรงนั้นก็คือว่างไปนิดหนึ่ง อันนี้โยมเข้า ใช่ ใจถูก ใช่ ไหมคะ? ใช่ ถูกต้อง แต่ว่า อ๋ ขณะ อ ที่มีพองเนี่ย ขณะที่พองขึ้นมาเนี่ย แต่เรา ค่ะ แค่รู้เนี่ย การไม่ยึดพองนั่นแหละก็คือว่างเหมือนกัน เพราะนั้นมันจะว่างอยู่ขณะที่มีอะไรอยู่ แต่ว่าความว่างก็คือไม่ยึดสิ่งนั้นเท่ากับว่าง ไม่ใช่ว่าพอสิ้นสุดของอาการพองแล้วเป็นความว่าง มันว่างอ อ๋ ยู่ อ ตลอด คือมองให้เห็นว่ามันว่างอยู่ตลอด ขณะที่สังขารทำงานอยู่เนี่ย สังขารเกิดอยู่เนี่ย กำลังเป็นไปอยู่เนี่ย แต่ไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนในอาการนั้น เท่ากับเป็นอนัตตาหรือเป็นความว่างเหมือนกัน เพราะนั้นความว่างมีอยู่ตลอดเลย ไม่ใช่ว่ามีต่อเมื่อพองมันสุดแล้วถึงเป็นความว่าง อ๋อ อยู่ในพอง กำลังพอง พอง อันนั้ ใช น ่ ก็ ว่างอยู่ ว่างอยูถ้า ่ ไม่ยึดก็คือคว ว่า ามว่าง ถูก ถ้าไม่ยึ ก็ ดก็คือความ คือ ว่ พ าระ ง พุทธเจ้าตรัสว่าให้รู้เห็นตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการรู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่มีการเข้าไปยึด เมื่อไม่มีการเข้าไปยึดในขณะนั้น ก็กลายเป็นอะไร ก็กลายเป็นนิพพานทันที ว่าง
คือว่าง อืมก็ เพราะ อ๋อ คือไม่ใช่ แล้ว ว่า ถ้าเห็น ค่ะ เอาว่าไป ก็คือนิพพานทันที ก็เห ทั มือน นทีเล ที่ ย เมื่อกี้ ใช่ ทุกขณะ ที่ เล พ ย อา ข จาร ณะ ย์ ปัจจุบันเนี่ย ขณะปัจจุบันที่เรารู้สึกจิตสบายเนี่ย หรือแจ่มใสเนี่ย แต่ว่าเราไม่ยึดในอาการนั้นเท่ากับว่าง ไม่ใช่ว่ามันแจ่มใสแล้วเราอยากให้เป็นเช่นนี้อีก หรืออยากให้เป็นอยู่อย่างนี้อีก นั่นก็คือตัณหา ค่ะ นั่นคือตัณ เพราะ หา นั้นเมื่อมีตัณหา มันจะบังความว่างที่แท้ หรือบังพระนิพพานทันที ค่ะพระอาจารย์ อ๋อ เพราะนั้น ไม่มี แค่รู้ ที่พระอาจารย์ ค่ะ ๆ เพราะนั้นเมื่อแค่รู้ ค่ะ เนี่ย สามารถใช้ได้ตลอดเลย พองขึ้นมาก็รู้เฉยๆนะ ไม่ต้องไปอะไรกับเขา แต่พระอาจารย์คะ ถ้า ที่โยมเป็นน่ะ คือโยมทำสมาธิ แล้วทีนี้ คือเหมือนกับ ทำแล้วเหมือนกับมัน มันตึง สมมุติว่า โยมดูพองยุบนานๆน่ะค่ะ แต่อารมณ์อื่นเข้ามากระทบโยมก็เข้าไปรับรู้ แต่ว่าทุกครั้งก็มีอาการตึงที่หน้าอกอะค่ะ มันจะมีอาการตึง อาการตึงตรงนี้อะ บางทีโยมก็ไม่ได้สนใจ คิดว่าเป็นอาการรวมของสมาธิ แต่ว่าบางทีเวลาไปสอบอารมณ์ที่อื่น อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนกับว่าโยมติดเพ่งแล้ว อะไรประมาณเนี้ย พระอาจารย์ไม่ทราบว่า ใช่ไหม? ถูกต้อง ถูกต้อง คือมีอาการผลที่เกิดขึ้นในกายเนี่ย มันเริ่ม ค่ ตึ ะ ง เริ่มไม่ผ่อนคลายแล้ว ก็คือให้รู้ว่าเพ่งแล้ว เพ่ง อ๋อ เราพยายามที่จะเอาอะไรอยู่อะ ก็คือเราพยายามที่จะเอาอะไร ก็คือพยายามที่จะรักษาสติ พยายามที่จะมีสมาธิ พยายามที่จะให้เห็นอะไร ให้ได้อะไร ทั้งที่ว่าใช่ สิ่งที่เราควรรู้ควรเห็นน่ะ มันอยู่ตรงหน้าอยู่ตลอดเลย แต่เราคิดว่ามันจะอยู่หลังจากเนี้ย หลังจากที่เราพยายามรวบรวมสติ ให้มีสติสมาธิปัญญาขึ้นมาเนี่ย แล้วมันจะได้รับผล ก็คือเหมือนว่ามีนิพพานเป็นโบนัสอยู่ข้างหน้า เป็นรางวัลอยู่ข้างหน้า ทั้งที่ว่าพระนิพพานอยู่ตรงหน้า อยู่ตลอดเลย ถ้าเราไม่มุ่งข้างหน้า ถามว่าจิตอยากที่จะรักษาสติ อยากที่จะมีสมาธิ อยากที่จะให้อะไรให้มากขึ้นเนี่ย มันก็ไม่มี เมื่อไม่มี มันก็ผ่อนคลายสบายๆ อยู่ทุกขณะเลย เท่ากับเราไม่มุ่งข้างหน้า คือเรา ใช่ ไม่ตั้งใจ ไม่ตั้งใจทำสักเท่าไร แต่ว่าพอเราตั้งใจทำมันก็ตึง มันก็มีอาการที่ตึง ใช่ แต่ ใช่ ตรงนี้เรียกว่ามีเจตนา ค่ะ มีเจตนา ใช่ค่ะ แล้วตรงนก็ ี้มันค่อนข้างที่จะ ยาก ไม่ใช่ว่ายาก เหมือนกับ คือเหมือนกับทำแบบไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก มันก็ยังเป็นอยู่อะ มันติดมานานมากแล้วอะค่ะพระอาจารย์ ใช่ ๆ ก็คือถึงแม้ว่าเหมือนว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่มันเป็นไปแล้ว เพราะมันเคยชิน ค่ะ พอนั่งปุ๊บ หรือทำปุ๊บ มันก็เป็น เพราะอะไร มันเคยชินที่จะเป็น เพราะนั้นก็ ใช่ค่ะ ตรงนี้คือถ้าให้อาตมาแนะนำนะ ก็คือ ค่ะ หยุดซะ หยุดที่จะเอาอะไรอะ ก็คือหยุดอยู่กับปัจจุบันเนี่ย รู้อยู่ปัจจุบัน รู้เฉยๆเนี่ย แค่นี้พอ มันเป็นทั้งหมดอยู่แล้วตรงเนี้ย ที่รู้เฉยๆเนี่ย แต่ว่าความเข้าใจของเราว่าต้องสั่งสมอะไร ต้องมีอะไร ต้องมีสติสมาธิให้มากขึ้น แล้วมันจะหลุดพ้น ซึ่งการที่เราพยายามที่จะมีอยู่เนี่ย
ตัวตนมันทำงานหรือมีตัวตนอยู่ในการเป็นไป ค่ะ เมื่อมีตัวตนในการเป็นไปตรงนี้แล้วถามว่ามันจะถึงพระนิพพานได้ไหม มันมีตัวตนขวางไว้แต่แล้ว ถูกต้อง ไม่ได้ เพราะ แต่ เพราะนั้นแค่ไม่มีตัวเราเนี่ย มันก็พอเพียงแล้วนะ ค่ะพระอาจารย์ แต่มันใจก็คิดว่ามัน เหมือนจะทำแบบว่าไม่ยึดอะไร แต่พอนั่งก็ แต่มันก็ยึด ก็เป็น มันก็ยึดเรียบร้อยแล้ว มันก็ยึด แค่ มัน ว่า ยึด เรา ไป ทำ แล้ว ใช่ แค่ว่าเราคิดว่าเราทำแล้วไม่ยึด มันก็ยึดไปแล้ว มันก็ แต่ ยึด การ ป ไม่ยึด แล้ จ ว ริง ๆ แต่การไม่ยึดจริง ๆ ก็คือไม่ให้ค่าอะไรเลย ไม่ให้ค่าอะไร อืม สักอย่าง ไม่ พอ ให้ ดู ค่า พอง ไม่ ยุ ให้ บ ควา ปัม๊บ ค่ะ คือ คือ คือเราอยู่เฉย ๆ ได้ไหม อยู่เฉย ๆ มันรู้ก็ได้ ไม่รู้ก็ช่างมัน แค่เนี้ย เนี่ยมัน ค่ะ มันพอดีอยู่แล้ว คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสในธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เริ่มแรกก็คือทางหย่อนกับทางตึง ถูกไหม? ค่ะ ถูก ทางหย่อนก็คือกามสุขันลิกานุโยค ทางตึงก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโยค ทางหย่อนก็คือ อืม ปล่อยให้พลั้งเผลอ ปล่อยให้พลั้งเผลอ ก็คือเผลอสตินั่นแหละ ค่ะ เรียกว่าเป็นทางกามสุขันลิกานุโยค มันจะไปพัวพันกับกาม จะเป็นอะไร ก็คือเพลินไปทางตา เพลินไปทางหู เพลินไปทางจมูก ก็คือเพลินไปในอายตนะนั่นแหละ ก็เรียกว่าเป็นส่วนของกาม ค่ะ ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ ไม่ได้ ถ้าปล่อยให้เพลินเนี่ย เราก็เสียเหลี่ยมกิเลส เพราะนั้นจะเสร็จกิเลสต้องระวังไว้ ต้องรักษาไว้ พอเห็นก็พยายามกำหนดไว้ ได้ยินก็พยายามกำหนดไว้ ไอ้นี้กลายเป็นอะไร กลายเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค ก็คือตึง ตึงก็คือเพ่งไว้ อื เพราะนั้น ม คำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ก็คือรู้เฉย ๆ รู้เฉ เฉ ย ย ๆ ตอน ตอนเนี้ยได้ยินเสียงไหม? ตอนนี้ได้ยินเสียงไหม? ตอนนี้ไม่ได้ยินค่ะ ได้ยินเสียงไหมที่อาตมาพูดเนี่ย? ได้ยินค่ะ และต้องไปตั้งท่า ต้องไปกำหนดรู้ไหมว่าได้ยินหนอ ถึงจะได้ยิน? ไม่ต้องค่ะ แล้วรู้อย่างนี้มันสบายไหม? สบายค่ะ แล้วรู้อย่างนี้เรียกว่าเผลอสติไหม? ไม่เผลอค่ะ นั่นแหละพอดี คือรู้อย่างเนี้ย ไม่ต้องไปอะไรให้มากกว่านี้ ถ้ามากก็คือ ค่ะ อัตตกิลมัฏฐานุโยคทันที ถ้าไม่รู้ความเป็นจริงก็เป็นกามสุขันลิกานุโยค ก็คือปล่อย ค่ ให้พลั้งเผลอ และพยายามบังคับไว้เนี่ย บังคับรู้ไว้เนี่ย ก็เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคทันที มันก็เป็น ค่ะ อยู่แค่นี้ ก็คือรู้เฉย ๆ อย่างที่โยมรู้สึกนี่แหละ พอแล้ว พระ มัน อาจ ก่อ ารย์ ทุกข์ ถ้าไม่นั่งสมาธิอะ คือถ้ารู้โดยในชีวิตประจำวัน เช่น เดินในชีวิตประจำวัน อันนี้จะไม่มีอาการที่ตึง ถ้ารู้ได้ยิน ได้กลิ่น อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ ไม่มีอาการที่ตึง แต่พอนั่งปั๊บ นั่งสมาธิดูพองยุบปั๊บ ก็อาการตรงนั้นมา ก็ถูกต้องแล้ว อาจารย์กลสิงห์ อาจารย์กลสิงห์ต่อได้เลย ขอกราบตรงนี้นะครับ ไปนั่งเหมือนเดิมนะครับ นั่งปั๊บ แล้วก็นั่งนิ่ง ๆ แล้วก็ทำความรู้ ค่ะ สึกว่าไม่เอาอะไรปฏิบัติแล้ว แล้วก็พักผ่อน นั่งพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวตัวเพ่งอะมันจะ เพราะเราเคยทำเพ่งมานาน มันจะเห็นว่าเป็นก้อนอยู่ เพ่งอยู่ ถ้าพักผ่อนเดี๋ยวมันจะคลายเองครับ ไม่ต้องไปอะไร นั่งเฉย ๆ พักผ่อนแค่นั้นเอง ไม่ต้องการทำอะไรทั้งสิ้น คือนั่งแล้วก็นั่งพักขันเฉย ๆ เนี่ยครับ เดี๋ยวการเพ่งจะเห็นเลยว่าไปไปเพ่งอยู่ เดี๋ยวมันจะคลายไปเองครับ ตอนนี้มันไปก่อตัวความเพ่งมาเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะคลายไปเองครับ
สาธุครับ อ๋อหมายถึงให้นั่งเฉยๆโดยที่ไม่ต้องไป นั่งครับ อะไร นะครับเลยครับตอนนี้เลยครับนั่งเก้าอี้ก็ได้ครับ แล้วก็นั่งหลับตา แล้วก็ ค่ะ พักผ่อน ผ่อนคลา เรา ย พักผ่อนไม่ทำอะไรเลยก็แค่พักผ่อนเฉยๆไม่ต้องอะไรครับพักผ่อนไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องทำไม่จ้องไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นแค่นั่งพักผ่อนแค่นี้เดี๋ยวทุกอย่างจะคลายไปเองเดี๋ยวมันจะไปเห็นตัวเพ่งตัวอะไรเองตัวกระทำอะครับ เราก็แค่รู้เดี๋ยวมันจะสลายไปเองกลับมาสู่ความปกติเราไปเลยไปแทรกมันไปกระทำมันนะครับ อ๋ ต้ อ องมาสู่ ค่ะ อย่างที่ว่าพักผ่อนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นแค่พักผ่อนขันแค่นั้นเอ ค่ะ งความระ ค่ะ งับไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นครับเดี๋ยวมันจะคลายเองครับสาธุครับ อ๋อ ค่ะ สาธุค่ะ สาธุเนาะสาธุคือตรงนี้ให้นึกถึงพระอานนท์นะพระอานนท์ท่านพยายามที่จะบรรลุถูกไหม ค่ะ ถึงแม้ว่าท่านเป็นอริยบุคคลชั้นโสดาบันแล้ว แต่ว่าก็อวิชชายังทำงานได้อยู่ ท่านก็พยายามที่จะให้ได้ให้บรรลุให้สำเร็จ เพราะนั้นท่านพยายามเพียรพยายามอยู่ เกิดเจตนาที่จะให้ได้จะเอา เพราะนั้นก็ท่านก็ทำมาจนเหนื่อยแล้วกายก็ตึงก็จิตก็เริ่มเครียดแล้ว พักก่อนดีกว่าเนี่ยพอวางทุกเรื่องแล้วก็เข้าสู่โหมดของความสบาย ไม่เอาอะไร ไม่หวังอะไรแล้ว ก็คือแค่พักนี่มันวางจิตคิดจะเอาเนี่ยวางไป พอวางเสร็จนั่นแหละท่านเห็นเลยอ๋อสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ประสงค์สิ่งที่จะให้ถึงอ่ะมันอยู่แล้วเป็นอยู่แล้ว ตรงนั้นเลยท่านก็อ๋อท่านก็สำเร็จตรงนั้นเลย ค่ะ พระอาจารย์ เพราะว่าเราเรียกว่าปฏิบัติผิดมานาน มันก็เลยเป็นวิบากก็ทำให้ ใช่ ให้ได้ ค่ะ รับผล ก็คือรับรู้ตามความเป็นจริงอยู่เช่นนี้ก็คือสติมีไหมอาตมาถามว่า ขณะที่ได้ยินเสียงเนี่ย รู้ว่าได้ยินเสียงเนี่ย สติมีไหม มีค่ะ สมาธิ ไม่มีค่ะ ปัญญาเห็นความเป็นจริง มีค่ะ แล้วเราต้องไปทำอะไรให้มากกว่านี้ ไม่ต้อง แล้วมันสบายไหม สบาย มันมีความทุกข์ไหม ไม่มีค่ะ แล้วเราต้องการอะไรอีก ไม่ต้องการ ก็มันมีพร้อมอยู่แล้วนะ คือที่สำคัญคือ ค่ะ เราต้องการไม่ทุกข์มันก็ไม่ทุกข์อยู่แล้ว มันไม่ต้องหวังอะไร เพราะอะไร เพราะมันพร้อมอยู่แล้ว ณ ปัจจุบันเนี่ย อืม ค่ะ ค่ะ โยมก็จะนำไปปฏิบัตินะคะ โยมจะนำไปปฏิบัติ ทันไหมอ๋อทันไหมที่คิดขึ้นมาเมื่อกี้ เมื่อกี้คิดขึ้นมาไม่ทัน ค่ะ แล้วมันอยู่ไหม มันอยู่ไหม มันไม่อยู่แล้ว ใช่ มันแค่นั้นแหละ มันแค่กระบวนการคิดขึ้นมา นั่นเอง เพราะนั้นทุกเรื่องเนี่ย ถ้าเราไม่เชื่อความคิด มันก็ยุติเลย มันจบตรงนั้นเลย ยุติตรงนั้นเลย มันจบอยู่แล้ว หมายถึงว่ามันจบ มันไม่มีอะไรที่จะให้เป็นปัญหาได้ ก็คือพระธรรมราชาตรัสว่ารู้ก็สักแต่ว่ารู้ เห็นก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ก็คือนี้ที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ทีนี้เมื่อเขาไปทำแล้วก็ติด
กลายเป็นอะไร บางทีก็เป็นสมาธิของฤาษีไปสมาธิของฤาษีไปไม่ใช่เป็นสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิก็คือตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันเนี่ยตั้งมั่นเสร็จก็จบเนี่ยแค่เนี้ยสติก็คือระลึกรู้เสร็จก็จบปัญญาเห็นความเป็นจริงก็จบแค่เนี้ยมันเป็นกระบวนการที่ถูกต้องอยู่แล้วมันไม่มีอะไรที่ยุ่งยากถ้าถ้าถ้ายุ่งยากมันก็จบยากเหมือนกันไม่รู้ว่ามันจะไปสุดตรงไหนมันจะอย่างไรเพราะว่ามันเดินเครื่องด้วยอะไรด้วยอวิชชาความอยากค่ะอวิชชาความไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริงทีนี้ถ้ารู้แจ้งความเป็นจริงมันก็พอแล้วนะแค่นั้นนะเพราะว่าขณะปัจจุบันรู้ความจริงเช่นนี้มันก็จบแล้วขณะต่อไปก็ไม่ต้องกังวลเพราะขณะต่อไปสติสมาธิปัญญาเขาก็ทำงานของเขาอีกแล้วก็จบแล้วมันจะมีอะไรที่จะให้ได้ข้างหน้ามันไม่มีมันมีแค่ปัจจุบันและปัจจุบันยึดไหมคล้องอะไรไว้ไหมเพราะนั้นปัจจุบันก็ไม่ได้ยึดไม่ได้ไปอดีตไม่ได้หวังอนาคตแล้วก็ไม่ได้หยุดอยู่กับปัจจุบันก็คือรู้ไปอย่างนี้แล้วมันจะเป็นอะไรก็ถ้าไม่ไปเอาอะไรมันจะเป็นอะไรแล้วมันมีอะไรคาใจตอนนี้เราดูนะมีอะไรคาใจไหมไม่มีค่ะไม่มีแล้วมันจิตเกลี้ยงไหมเกลี้ยงค่ะก็นั่นแหละมันเป็นอยู่แล้วมันไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีอะไรที่จะบ่งชี้ได้ค่ะพระอาจารย์ทีนี้โยมเข้าใจแล้วเดี๋ยวโยมจะไปปฏิบัติก็มันคิดขึ้นมาแล้วคิดเสร็จมันอยู่ไหมมันก็จบเพราะว่าจริงๆมันไม่ต้องไปปฏิบัติข้างหน้ามันก็ปฏิบัติอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันเดินเครื่องไปของเขาไปเรื่อยแล้วแต่ว่ามันสมบูรณ์ตอนไหนถ้าเราไม่มุ่งหวังอะไรมันก็สมบูรณ์ของเขาอยู่แล้วแต่ถ้ามุ่งหวังก็คือความมุ่งหวังนั่นแหละไปตัดกำลังความสมบูรณ์ซะมีอะไรไหมตอนนี้เงียบแล้วค่ะก็จะเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติที่เมื่อกี้ที่พระอาจารย์แนะนำให้อยู่กลางๆให้อยู่กลางๆคือไม่ไปหมายถึงต้องการหรือว่าอะไรแต่ก็ปฏิบัติแบบสบายแต่ไม่ใช่กามะสุขะอันนั้นไม่ใช่อะค่ะไม่ใช่เพราะว่ามันไม่เข้าใจมันไม่ได้พลั้งเผลอเพราะตรงนี้มันยังรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เนี่ยรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เนี่ยมรรคก็ทำงานอยู่ค่ะค่ะเข้าใจที่พระอาจารย์พูดแต่ว่าแต่มีแต่พระอาจารย์ที่โยมก็คิดจะแล้วโยมทันโยมทันแล้วนะเมื่อกี้แต่ว่าเนี่ยโยมทันเห็นไหมมันแค่นั้นแหละแค่ทันความเป็นจริงมันหยุดเองเห็นไหมมันไม่ต่อเพราะมันทันค่ะพระอาจารย์มีอะไรอีกไหมก็ไม่มีแล้วค่ะพระอาจารย์เพราะว่าจะปฏิบัติแบบที่พระอาจารย์แนะนำแล้วก็คราวต่อไปถ้ามีแล้วเขาแล้วขอจะมาถามแล้วจะมาถามว่ามันต้องตั้งท่าไหมปฏิบัติที่ว่าเนี่ยต้องตั้งไม่ท่าไหมต้องเลยไม่ต้องค่ะพระอาจารย์ไม่ต้อง
แต่โยมเหมือนกับติดในรูปแบบมานานแล้วก็ นั่นแหละก็คือ นั่ คื ง คือ ต้อง โดยมาก คือโดย เหมื มา อน ก กับ ก็คือ นั่ง ติดในรูปแบบ ใช่ค่ะ แล้วแบบแรก ๆ ก็ตั้งใจมากว่าต้องให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอเพิ่งมาเข้าใจว่า อ๋อ มันไม่ใช่แล้ว คือถ้ามันถูกต้องเนี่ยเราสำเร็จไปนานแล้วนะ จริงไม่จริง? ถ้ามันถูกต้องที่เราทำน่ะ มันถูกต้องมันสำเร็จไปแล้ว เราไม่คั่งค้างมาถึงวันนี้ หรือสำเร็จไป ใช่ ไม่รู้ชาติไหนแล้วนะ แต่ทำไมมันคั่งค้างมาถึงตอนนี้ เพราะอะไร? เพราะมันไม่ถูก คำว่าไม่ถูก ก็คือไม่เป็นสัมมานั่นแหละ ไม่เป็นสัมมามรรค มันเป็น ค่ะ มิจฉามรรค ค่ะ เมื่อเป็นมิจฉามรรค มันจะไปสู่เป้าหมายไม่ได้ ค่ะ พระอาจารย์ อ๋อ ถู ตอก น แล นี้ ้ ผ่อนค ตอ ลาน ย น แล้ นี้ ว มีความรู้สึกว่า มีอะไรไหมครับ? ไม่มีแล้วค่ะ มี อะไร ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้มีอะไรอีกไหมครับ ที่จะต้องปฏิบัติ? ไม่มีแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ ก็เห็นแค่นั้น มันมีแค่นั้น ก็มันเป็นสังขาร ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไร มันก็ยุติทั้งหมดอะ สาธุครับ ค่ะ สาธุค่ะ ท่านใดมี อ๋อ ท่านใด ไม่เป็นไร ใช่